สวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่คือคุยคลายข่าวครับเช้าวันจันทร์19 พฤษภาคม 2568 เช้านี้อยู่กับผมธีรัตน์รัตนเสวีและคุณแขลัคนาปั่นวิชัยนะครับติดตามรายการทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบนทีวีดิจิตอลช่องหมายเลข 2 NBT2 HD กล่องทีวีดิจิตอลกล่องทีวีดาวเทียม AS Play ช่วยดูได้คุณแขกอยู่เชียงใหม่ได้ข่าวที่บ้านมีทีวีใช่ไหมไม่มีค่ะดูผ่าน iPad แล้วก็ดูผ่าน iPhone ใช่ดู2 เครื่องเลยเพราะว่าต้องการสร้างยอด engage ให้กับช่องดูไปคอมเมนต์ไปเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยฮะแคปที่เป็น QR code เอาไว้แล้วก็สแกนเพื่อจะพาทุกท่านไปยังแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นบน Facebook YouTube Instagram X แล้วก็ TikTok ของ NBT นะครับสะดวกแพลตฟอร์มไหนไปตรงนั้นนะครับนอกจากนี้ยังมีเป็น OTT แพลตฟอร์มทางกรมประชาสัมพันธ์นั่นคือ prde.prd.go.th แล้วก็มีคลิปสั้นๆให้ติดตามบน X ของ @cmdtv แล้วก็@cmdtv แล้วก็มีเลข 5 ด้วยนะครับผมต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากนะคะมันน่าชื่นใจมากเลยค่ะคุณธีรัตน์ใน YouTube อ่ะมีคนมารอเราอ่ะก่อนจะรายการจะเริ่มนะคะ300 คนอ่ะแล้วใน300 คนที่อยู่ใน YouTube เขาเหมือนครอบครัวแล้วตอนนี้ทุกคนเขารู้จักกันหมดแล้วใช่แล้วเขารู้กิจวัตรประจำวันของแต่ละคนด้วยนะว่าคุณคนนี้กำลังกินกาแฟคุณคนนี้รดน้ำต้นไม้คุณคนนี้กำลังรับประทานอาหารเช้านี่ก็คือจัดรายการกันไปดูกันไปนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุยคลายข่าวนะครับซึ่งคุยข่าววันนี้หลายคนอาจจะเผชิญกับปัญหาทั้งรถติดการจราจรเพราะว่าเปิดเทอมเต็มที่วันแรกนะฮะฝนก็ตกในกรุงเทพมหานครแล้วก็ช่วงนี้รถติดมากคุณแขกใช้ชีวิตอยู่เชียงใหม่มา10 กว่าวันเป็นไงฮะกลับมาอยู่กรุงเทพเชียงใหม่ก็รถติดค่ะเหรอมีดราม่าว่ารถติดตามหน้าโรงเรียนดังต่างๆดราม่านั้นก็คือผู้ปกครองจะไปจอดรถรอลูกตั้งแต่บ่าย 2 บ่าย 3แล้วทำให้รถติดแถวๆนั้นคนก็จะเข้าไปดราม่าตามเพจโซเชียลนึกภาพออกใช่ไหมนึกออกครับก็เป็นปัญหาทุกที่ที่ผู้ปกครองก็ไปรับลูกในทุกที่จริงๆนะครับส่วนวันนี้นะครับคงต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกในรอบ20 ปีที่ผู้นำอินโดนีเซียเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการต้องบอกอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยผู้นำอินโดนีเซียเดินทางไปยังประเทศไทยบ้างเช่นเมื่อปี 2022 มีประชุมเอเปกตอนนั้นก็มาแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นสเตทวิสิตก็คือเป็นครั้งแรกในรอบ20 ปีนะครับค่ะเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะประธานาธิบดีปราโบโวซูบิยันโตแห่งอินโดนีเซียเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วตามกำหนดการเยือนไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลคือเป็น State Visit ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเป็นการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากประธานาธิบดีปราโบโวเข้ารับตำแหน่งเมื่อตุลาคม 67 และเป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซียที่เยือนไทยอย่างเป็นทางการในรอบ 20 ปีค่ะครับมีทั้ง2พิชัยนะครับมีรองพิชัยชุนแล้วก็คุณพิชัยรัฐมนตรีพาณิชย์ไปรับถึงสนามบินนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่นายกรัฐมนตรีจะเปิดทำเนียบรัฐบาลต้อนรับอย่างเป็นทางการจะหารือกันเต็มคณะด้วยกลไก Leaders Consultation เป็นครั้งแรกเพื่อส่งเสริมให้ผู้นำได้พบหารือกันอย่างสม่ำเสมอผลักดันความร่วมมือระหว่างกันให้คืบหน้ารวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นสักขีพยานในการลงนามความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆของไทยกับอินโดนีเซียซึ่งหลังจากนั้นก็จะให้ทำเนียบนะครับเป็นพื้นที่ที่จะเลี้ยงอาหารกลางวันประธานาธิบดีของอินโดนีเซียด้วยนะครับค่ะก็ผู้นำทั้ง2ประเทศนะคะจะร่วมกันประกาศยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์หรือ strategic partnership ตรงกับโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ75 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยอินโดนีเซียในปีนี้ก็จะหารือในประเด็นที่ครอบคลุมทั้งความมั่นคงการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติด้านเศรษฐกิจจะมีการจัดตั้ง Halal Task Force เพื่อประสานมาตรฐานอาหารฮาลาลระหว่าง2ประเทศการผลักดันการเปิดตลาดสินค้าเกษตรประมงท่องเที่ยวแล้วก็ความร่วมมือในระดับภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะจะผลักดันการรวมตัวทางเศรษฐกิจของอาเซียนซึ่งตอนนี้เรากำลังเจอกับความท้าทายของโลกเมื่อคืนในตอนที่เราประชุมข่าวกันแขกก็คุยกับทีมงานว่าการมาเยือนไทยนะคะอย่างเป็นทางการของผู้นำอินโดนีเซียครั้งนี้เราตื่นเต้นกับข่าวนี้มากหลายๆคนคิดว่าเราอ่านข่าวนี้เพียงเพราะว่ามันเป็นรูทีนมันเป็นข่าวที่ผู้นำมาก็ต้องอ่านนิดหน่อยมันมีความแต่สำหรับแขกคิดว่าข่าวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวรูทีนถูกต้องครับอินโดนีเซียเป็นประเทศที่
มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่มากมีจำนวนประชากรเยอะมาก280 ล้านคนนะครับคิดดูว่าอินโดนีเซียถือว่าเป็นผู้นำของอาเซียนในฐานะที่ประเทศมีเศรษฐกิจที่ใหญ่มีประชากรมากเป็นที่ตั้งของอาเซียนอยู่ที่นั่นและการเดินทางมาเยือนของประธานาธิบดีโปรโวในครั้งนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงการผนึกกำลังระหว่างอาเซียนที่จะไปเจรจาต่อรองการค้ากับสหรัฐอเมริกาด้วยในแง่ของจำนวนประชากรและขนาดเศรษฐกิจนะคะเราต้องให้ความสำคัญกับอินโดนีเซียเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนแล้วอาจจะต้องให้อินโดนีเซียเนี่ยเป็นผู้นำทัพด้วยซ้ำไปในการเจรจาระดับนี้และอย่าลืมว่าบาฮาซาอินโดนีเซียเป็นภาษาที่ได้รับที่เป็นภาษาที่ถูกใช้มากเป็นอันดับ9ของโลกถูกที่ภาษาเขาใช้มากเป็นอันดับ9ของโลกเพราะด้วยจำนวนประชากรเนี่ยค่ะใช่เพราะแล้วก็ยังเป็นประเทศที่มีจำนวนของประชากรวัยแรงงานสูงมากๆด้วยแล้วอินโดนีเซียกำลังเปิดเมืองเขตเศรษฐกิจใหม่จะสร้างนครหลวงแห่งใหม่บนเกาะบอร์เนียวนะครับเพราะฉะนั้นในการลงทุนครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นที่อินโดนีเซียและคุณแขกที่ดูว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีพัฒนาการทางประชาธิปไตยถามว่าอินโดนีเซียและไทยเข้าสู่วิกฤตต้มยำกุ้งพร้อมกันในปี 1997 มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำมากมายและก็เพียงแค่ไม่ถึง30 ปีเรียกว่า democratization period ของอินโดนีเซียเนี่ยมันทำให้อินโดนีเซียนั้นมีความเข้มแข็งทางประชาธิปไตยมากนะฮะอย่าลืมว่าในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยประสบกับประวัติศาสตร์บาดแผลนะคะมีการเรียกได้ว่าเกือบจะแทบจะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่แต่หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่รัฐบาลทหารเนี่ยจบบทบาทลงนะคะกระบวนการกลายเป็นประชาธิปไตยของอินโดนีเซียเนี่ยใช้เวลาเกือบ20 ปีเหมือนกันจนได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยเข้มแข็งที่สุดในอาเซียนมีการกระจายอำนาจนะคะที่มีศักยภาพและการศึกษามหาวิทยาลัยในอินโดนีเซียนะคะก็มีความทำงานวิจัยมีความก้าวหน้าในเชิงวิชาการอย่างยิ่งดังนั้นเรามองการมาเจอกันของผู้นำไทยกับผู้นำอินโดนีเซียเนี่ยมันเป็นก้าวย่างที่มีความหวังของอาเซียนและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดดูจากจำนวนประชากรแล้วอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ประชากรนับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เราจะทำฮาลัลทาสก์ฟอร์สประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพด้านการผลิตอาหารและถ้าเราผลิตอาหารฮาลาลสามารถส่งออกไปยังอินโดนีเซียได้ก็เป็นการดีนอกจากนี้ไทยอินโดนีเซียเขามาขอความรู้จากเราคุณแขกเรื่องของการปราบปรามแก๊ง call center ที่เราทำสำเร็จที่เราทำสำเร็จไปค่อนข้างที่จะมากก็จะได้พูดคุยกันก็ถือว่าเป็นความกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและอินโดนีเซียคือต้องเรียนว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราเห็นผู้นำอาเซียนเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างแน่นแฟ้นมากขึ้นแล้วก็เราเองก็เดินทางเยือนอาเซียนกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชที่ทำให้กลุ่มประเทศอาเซียนนั้นมีบทบาทมากขึ้นบนเวทีโลกท่ามกลางความผันผวนที่โลกเนี่ยเขาก็ยังไม่มั่นคงของเขาเราต้องจับกลุ่มกันให้แน่นไว้ก่อนมันมีความเปลี่ยนแปลงที่เขาเรียกว่านี่ไม่ใช่แค่ diplomatic shift นะคะนี่เป็น philosophy shift ด้วยซ้ำไปในการจัดวางดุลอำนาจใหม่ของโลกดังนั้นนายกไทยไปเวียดนามประธานาธิบดีอินโดนีเซียมาไทยนายกอันวามาไทยเลิกพูดเรื่อง fail state ได้แล้วนะคะครับถ้าเราเป็น fail state สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะครับนี่คือการร่วมมือในฐานะที่รัฐยังคงเดินหน้าต่อไปถ้าประเทศไทยเข้าสู่ fail state จริงประธานาธิบดีอินโดนีเซียไม่เยือนประเทศไทยนะครับนะฮะขณะเดียวกันในประเทศไทยนะครับคุณจิรายุหงส์ทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ระบุนะครับว่าในการประชุมครม.ที่ผ่านมาได้มีการเร่งปลดล็อกทุนผูกขาดนะครับล่าสุดการประชุมครม.สัปดาห์ที่ผ่านมาอนุมัติหลักการกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมการประกอบการการค้าข้าวซึ่งจะปรับปรุงอัตราค่าธรรมเนียมของการออกหนังสืออนุญาตประกอบการค้าข้าวโดยลดค่าธรรมเนียมหนังสือขายข้าวนะครับอย่างเช่นผู้ส่งออกเดิมทั่วไปคุณแขกฉบับเดิม ฉบับละ 50,000 บาทและไม่ได้กำหนดทุนจดทะเบียนการปรับปรุงจะแบ่งเป็นว่าถ้าคุณจดทะเบียน 5-10 ล้านคือรายย่อยเนี่ยนะค่าธรรมเนียมผู้ส่งออกจะเหลือเพียงแค่ 10,000 บาทถ้าคุณจดทะเบียน 10-20 ล้านบาทจดหมายขอส่งออกเนี่ย 30,000 บาทและถ้าทุนจดทะเบียนมากกว่า20 ล้านบาทจดหมายนี้ก็อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับนอกจากนี้นะคะผู้ส่งออกข้าวสารบรรจุกล่องหรือหีบห่อฉบับละ 10,000 บาทจากเดิม 20,000 บาท
ก็ลดลงครึ่งหนึ่งเลย แล้วยังมีเรื่องของการยกเว้นค่าธรรมเนียมหนังสืออนุญาตและค่าธรรมเนียมการต่ออายุหนังสืออนุญาตให้ประกอบการค้าข้าวประเภทค้าข้าวส่งไปจำหน่ายต่างประเทศที่เป็นผู้ส่งออกทั่วไปหรือผู้ส่งออกข้าวสารบรรจุกล่องหรือหีบห่อที่เป็นตั้งใจฟังนะคะเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์ซึ่งได้จดทะเบียนรับรองไว้กับหน่วยงานราชการการปลดล็อกจะทำให้ชาวนาไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรายใหญ่ที่จะส่งข้าวไปขายต่างประเทศอันนี้ถือเป็นการปลดล็อกการค้าขายในโลกเสรีและที่พูดกันนะคะว่าทำยังไงจะให้กลุ่มผู้ค้ารายย่อยมีโอกาสในการไปแข่งขันในตลาดเราชอบคุยกันอย่างนี้ค่ะคุณธีรัตน์เราจะทลายทุนผูกขาดเราจะทลายทุนเจ้าสัวซึ่งแขกมองว่าวิธีนั้นน่ะเวลาพูดอ่ะมันฟังดูฮึกเหิมแต่มันไม่เป็นประโยชน์กับใครนะคะเพราะบทบาทของเจ้าสัวบทบาทของทุนใหญ่พูดกันตรงไปตรงมาเนี้ยบทบาทอย่างเบทาโกรหรือบทบาทอย่างซีพีอ่ะเขามีบทบาทในอีกระดับหนึ่งอีกเลเวลหนึ่งแล้วและเขาก็สร้างเศรษฐกิจเขาก็สร้างดีซัพพลายเชนเขาก็ทำให้เกิดการจ้างงานและเขาเป็นผู้นำทางนวัตกรรมบทบาทเนี้ยเราไม่มีทุนใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะคะเราจะไม่พัฒนาแบบไปฆ่าคนที่เขาเจริญเติบโตอยู่แล้วให้ตายเจ้าสัวเขาอยู่เขาดีๆอ่ะจะไปทำให้เขาพังทลายลงเพื่อจะไปทลายทุนเขาเพื่ออะไรคะเจ้าสัวเขาลงหลักปักฐานแล้วก็ให้เจ้าสัวเขาทำธุรกิจไปสิ่งที่รัฐบาลทำคือทำให้รายย่อยอ่ะได้มีตลาดของตนเองพี่เก๋เราเป็นกสหกรณ์ทำข้าวหอมมะลิที่อุบลน่ะเรามีตลาดที่เป็นนิชเราเป็นคนละตลาดกับ CP เราไม่ได้ไปขายแบบข้าวถุงใหญ่เป็นอุตสาหกรรมแบบ CP แต่ว่าเราจะมีคนที่เรามีคาแรคเตอร์ใช่มีคาแรคเตอร์ข้าวของเรามีคาแรคเตอร์ข้าวของเรามีกลุ่มคนที่ต้องการที่ไม่ใช่กลุ่มเดียวกับ CP เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลทำก็คือทำยังไงจะให้สหกรณ์ข้าวหอมมะลิที่จังหวัดอุบลเนี่ยไปอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตไฮเอ็นทั่วโลกถูกแล้วก็คือ CP เขาอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตทั้งไฮเอ็นทั้งสูงทั้งต่ำอ่ะอยู่ในทุกแมททุกเขาไปอยู่ในทุกระดับในดิสคาวสโตร์อะไรเงี้ย CP เนี่ยขายทั้งคอสโก้ขายทั้งวอลมาร์ทแต่ว่าปรากฏว่าของอุบลเนี่ยไปขายในแฮร์รอดส์ใช่จะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วไอ้การปลดล็อกอันเนี้ยความหมายของมันคือความหมายเช่นนั้นเราไม่ต้องเป็นศัตรูกับเจ้าสัวค่ะให้เจ้าสัวเขาทำธุรกิจเพื่อให้เกิดการจ้างงานเยอะๆลูกหลานเราจะไปทำงาน CP ส่วนเกษตรกรของเราอะทำตลาดนิชทำตลาดไฮเอ็นทำตลาดที่มันแบบโอ้ใครได้กินข้าวหอมมะลิจากอุบลเนี่ยมันพิเศษมากๆเลยนะมีแค่เงินน่ะกินไม่ได้นะต้องมีอย่างอื่นๆด้วยถึงจะจองข้าวจากอุบลได้ค่ะซึ่งการที่รัฐบาลเนี่ยปรับลดราคาหนังสือส่งออกให้มีหลายระดับแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกษตรกรรายย่อยอย่างที่เมื่อกี้เราได้รายงานไปเนี่ยถ้าเขารวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์ที่มีทุนจดทะเบียนเล็กๆเนี่ยจ่ายเพียงแค่10,000 บาทก็สามารถส่งออกได้แล้วซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยพอมีข่าวนี้แฉออกมาก็มีคนบางคนที่สนับสนุนพรรคการเมืองเนี่ยว่าทลายทุนผูกขาดกี่โมงก็อย่างที่บอกไปครับว่าทุนผูกขาดเขาไม่ใช่เป็นทุนผูกขาดนะเขาก็ยังทำในตลาดของเขาเกษตรกรไม่สามารถไปแข่งเป็นอุตสาหกรรมส่งออกทีเป็นหมื่นตันได้คุณส่งออกทีละ small batch แบบที่คุณศศิพงษ์ทำหอมเจริญน่ะสั่งไปสีไปสั่งไปสีไปได้ราคาดีก็ขายแบบนั้นพี่เก๋รู้ไหมทำไมไข่พูดเรื่องข้าวหอมมะลิอุบลพี่ไข่เพิ่งได้มีโอกาสชิมข้าวหอมมะลิจากอุบลอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากค่ะอย่างนี้เราอยากเห็นข้าวหอมมะลิจากอุบลน่ะได้ส่งออกละเนี่ยรัฐบาลปลดล็อกให้ละแล้วผู้ปลูกข้าวนะคะเขาพูดอย่างนี้เลยขอบคุณรัฐบาลที่เร่งแก้ไขปัญหานี้ซึ่งจะทำให้การค้าขายด้านอุตสาหกรรมค้าข้าวในทุกขนาดการผลิตเนี่ยได้มีโอกาสไปเติบโตค่ะครับส่วนการช่วยเหลือประชาชนที่เป็นหนี้นะครับคุณเผ่าภูมิรัตนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังก็ระบุว่าโครงการคุณสู้เราช่วยจะปรับเงื่อนไขให้สะดวกแล้วก็ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับโดยจะขยายคุณสมบัติลูกหนี้ของมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์จากเดิมที่ต้องค้างชำระเกิน30 วันขึ้นไปนะ30 ตุลาคม 67ปรับเป็นลูกหนี้ที่มีประวัติค้างชำระเพียงแค่1 วันเท่านั้นและเคยปรับโครงสร้างหนี้เขาก็หวังว่าแบบนี้เนี่ยประชาชนจะเข้ามาร่วมโครงการนี้มากขึ้นและจะช่วยลูกหนี้สินเชื่อบ้านโฮ
Home for Cash ไม่เกิน5 ล้านบาทสินเชื่อรถยนต์ไม่เกิน 800,000 บาทสินเชื่อรถจักรยานยนต์ไม่เกิน 50,000 บาทและสินเชื่อ SMEs ไม่เกิน5 ล้านบาทด้วยกันนะครับแล้วมีอันนี้น่าสนใจนะคุณผู้ชมจะมีการพักภาระดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา3 ปีโดยค่างวดที่จ่ายจะไปตัดชำระเงินต้นหมดเลยในขณะที่พักดอกเบี้ยโอ้อันนี้มันดีมากถ้าหากว่าเราเข้าโครงการน่ะเราผ่อน3 ปีมันดอกเบี้ยเป็น 0% แต่ว่าเรายังต้องผ่อนอยู่นะแต่เขาจะเอาเงินที่เราผ่อนไปตัดเงินต้นหมดเลยค่ะใช่ซึ่งพอเราหลุด3 ปีปุ๊บคุณแขกให้ดูว่าเงินต้นที่จะเป็นเงินดอกเบี้ยมันก็จะลดลงไปเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีหนี้อยู่แล้วผิดชำระหนี้เพียงแค่วันเดียวนะครับก็จะเป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อรถจักรยานยนต์สินเชื่อ SME คุณลองไปติดต่อธนาคารลองดูนะครับว่าจ่ายตรงคงทรัพย์หมายความว่าคุณเนี่ยยังคงได้ใช้ทรัพย์สินเหล่านั้นอยู่ไม่ใช่ว่าจะถูกยึดนะครับคุยกับแบงก์ดูนะครับนอกจากนี้จะขยายภาระของมาตรการจ่ายปิดจบจากเดิมที่มีภาระหนี้เสียไม่เกิน 5,000 บาทปรับเป็นหนี้เสียแบบไม่มีหลักประกันภาระหนี้ไม่เกิน 10,000 บาทต่อบัญชีและหนี้เสียแบบมีหลักประกันภาระหนี้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อบัญชีโดยรุ่นหนี้ชำระขั้นต่ำเพียงแค่ 10% เท่านั้นเพื่อที่จะปิดหนี้ได้ทันทีถ้าคุณง่ายๆคุณแขกคุณมีหนี้แบบสินเชื่อบุคคลที่แบบไม่เยอะมาก5,000 10,000จ่ายแบบสั้นๆจ่ายแค่ 10% ก็ปิดบัญชีคุณเคลียร์ตัวคุณเองออกจากการเป็นแบล็คลิสต์การเป็นชื่อว่าเป็นผู้ต้องเครดิตบูโรนะครับนอกจากนี้นะคะรัฐบาลต้องการแก้หนี้ประชาชนให้มากขึ้นอีกก็เลยขยายเวลาค่ะปัจจุบันนะคะระยะเวลาโครงการเนี่ยถึง30 มิถุนายนจะขยายต่อไปอีกคาดว่าทั้งหมดนี้จะเสนอให้ครม.พิจารณาเห็นชอบได้ภายในเดือนมิถุนายนที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะครับนอกจากนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับก็ยังคงต้องดูแลเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อวันนี้ในช่วงบ่ายจะต้องลุ้นกันว่าดิจิตอลเฟส 3จะไปยังไงมีหลายกระแสว่าคุณพิชัย ชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีครั้งอยากจะปรับเปลี่ยนนี้วันนี้จะมีการประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งจะดูแล้วก็ทบทวนการใช้เงินระยะสั้นระยะกลางระยะยาวว่าจะเป็นยังไงซึ่งทางเบื้องต้นนะครับคุณรัฐมนตรีสายสลิปกระทรวงการคลังก็ระบุว่าตอนนี้เนี่ยงบที่มีอยู่ประมาณ 157,000 ล้านบาทที่เตรียมไว้กับการเติมเงิน 10,000 บาทก็คือเตรียมเงินดิจิตอลเฟส 3เนี่ยกำลังพิจารณาอยู่ใช่แต่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องทบทวนแผนการใช้เงินให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับแล้วก็บอกว่าได้แยกแผนการใช้เงินสำหรับกลุ่มต่างๆชัดเจนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็คาดหวังกับเศรษฐกิจได้นะคะก็อาจจะมีเรื่องการดูแลกลุ่มอุตสาหกรรมที่อาจได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีสหรัฐทั้งหมดนี้ต้องเตรียมแผนรองรับแล้วก็บริบทเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปรัฐบาลมองว่าน่าจะต้องเอาเงินตรงเนี้ยไปเตรียมไว้เผื่อมันเกิดปัญหาที่คาดไม่ถึงแล้วเขาก็บอกว่าเขาทำการบ้านอย่างละเอียดตอนนี้เสร็จแล้วยอมรับว่ามีการเสนอโครงการเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ยังพูดรายละเอียดไม่ได้จะต้องรอส่งสิ่งที่ไปทำการบ้านมาเนี่ยให้ที่ประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งจะประชุมช่วงเช้าเพื่อพิจารณาก่อนจากนั้นจะเสนอกรรมการพิจารณาว่าเห็นด้วยกับแนวทางที่เสนอไปหรือเปล่าก็จะต้องรอครม.พิจารณาส่วนดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 เฟส 4จะเดินหน้าต่อหรือไม่นะคะปลัดกระทรวงการคลังบอกว่าเงินก้อนนี้มันเตรียมไว้สำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอยู่แล้วส่วนรายละเอียดว่าจะมีการทบทวนการใช้เงินอย่างไรจะมีโครงการดิจิทัลวอลเล็ตด้วยหรือไม่ขอให้รอผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในวันนี้ก็ย้ำนะครับว่ายังไม่ได้ระบุว่าจะยกเลิกดิจิทัลวอลเล็ตเพราะว่าเงิน 157,000 ล้านเนี่ยมันถูกกันเอาไว้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นว่าจะใช้เพื่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแต่ว่าพอมีสถานการณ์มาตรการภาษีของอเมริกาเนี่ยจะทำยังไงต่อไปแต่ว่าในส่วนของแบงก์รัฐเขาก็ออกมาตรการที่จะมารองรับอยู่แล้วเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าสิ่งที่แบงก์รัฐเสนอเข้าไปสิ่งที่คณะกรรมการดูว่า157,000 ล้านนั้นควรจะทำยังไงนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับทางปลัดกระทรวงการคลังเชื่อว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยไม่น่าจะต่ำกว่า 2% เพราะว่าตอนนี้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ปรับลดการคาดการณ์มาเหลือเพียงแค่ 2.1% แล้วก็จะพยายามทุกวิถีทางที่จะไม่ทำให้เศรษฐกิจไทยโตไม่ต่ำกว่า 2% ด้านคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลก็ระบุว่ามีข่าวออกมาว่ารองนายกพิชัยหรือคุณพิชัยชุนเนี่ยนะครับอยากจะขอทบทวนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
แล้วมันจะไปกระทบกับไอ้โครงการดิจิตอลวอลเล็ตแล้วมันจะไปกระทบกับฐานเสียงที่ให้ประชาชนหรือเปล่าคุณวิสุทธ์ก็บอกว่ามันยังไม่ทราบนะแล้วก็ที่ในพรรคก็ยังไม่มีใครพูดเรื่องนี้และทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าการประชุมวันนี้จะออกมาเป็นยังไงค่ะนักข่าวก็ไปถามว่าถ้ามีการยกเลิกโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 จริงประชาชนจะโกรธหรือเปล่านะคุณวิสุทธ์ก็บอกว่ามันก็ต้องฟังว่ามันจริงหรือไม่จริงและรัฐมนตรีพูดจริงหรือเปล่าแต่ถ้าได้ฟังในเรื่องที่คนวิพากษ์วิจารณ์ไว้ก่อนเราก็ยังพูดอะไรไม่ได้ก็รอให้ผลการประชุมมันออกมานะคะอย่างเป็นทางการแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีแต่ถ้าจะให้แขกพูดณวันนี้แขกมองว่ามีผลกระทบแน่นอนใช่อันนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยต้องยอมรับ consequence หรือผลพวงอันเกิดจากการเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงนโยบายของตัวเองแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะคะว่าจะสื่อสารเรื่องนี้กับประชาชนได้เข้าใจหรือเปล่าและจะต้องเอาข้อเท็จจริงมากางให้ประชาชนเห็นบนโต๊ะว่าเงิน 1.57 แสนล้านบาทเนี่ยเตรียมไว้อยู่แล้วสำหรับที่จะเอาทำดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 และเฟส 4แล้วอย่าลืมนะคะว่าประชาชนให้อภัยคุณมาแล้ว2เฟสนะให้อภัยคุณมาแล้ว2เฟสหมายความว่าตอนแรกเงินมันไม่มีเงินก้อนใหญ่ก็ทยอยแจก2เฟสให้กับกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดก่อนพอเฟสที่2ก็เป็นกลุ่มคนสูงอายุแล้วก็บอกว่าให้เป็นเงินสดเนื่องจาก2กลุ่มนี้มีความจำเป็นเร่งด่วนนะคะในภาวะฝืดเคืองทางเศรษฐกิจและคน2กลุ่มนี้ไม่ได้มีทักษะของการใช้เงินใช้ดิจิทัลระบบที่เป็นเศรษฐกิจดิจิทัลพูดง่ายๆแล้วพอจะเป็นเฟส 3เนี่ยคุณวาดฝันไว้ใหญ่โตมากเลยเป็นภาพใหญ่มากว่าเพราะคนอายุ16ปีขึ้นไปจะเป็นคนที่เป็นกำลังสำคัญในการเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลเราจะเริ่มต้นนำร่องแซนด์บ็อกซ์ว่าคนกลุ่มนี้ได้เงินเป็นดิจิทัลไปแล้วมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรและเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจดิจิทัลไปในตัวเงิน 10,000 บาทนี้ไม่ใช่เงินแจกนะเป็นการสร้างแรงจูงใจหรือเป็นการเป็นการลงทุนโครงสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลนี่เราพูดมาใหญ่โตมากแล้ววันดีคืนดีคุณเจอกับทาริฟของอเมริกาแล้วก็บอกว่าโอ้แย่แล้วเงิน 1.57 แสนล้านบาทเนี่ยอาจจะต้องเอาไปรับมือกับกำแพงภาษีสหรัฐก็ได้อธิบายแบบนี้ก็ฟังขึ้นอยู่แต่คุณจะต้องเอาความคืบหน้าของการเจรจาเรื่องกำแพงภาษีสหรัฐมาวางคู่ขนานกับเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 กับเฟส 4 ว่าโอ้การเจรจาได้ผลแย่มากเลยเราเจรจาไม่สำเร็จเราจึงต้องมาใช้เงินก้อนนี้แต่ถ้าคุณบอกว่าการเจรจาของเราไปด้วยดีถ้าการเจรจาของเราไปด้วยดีแต่มีผลกระทบหมายความว่ามีอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบแล้วแต่ผลของการเจรจาที่เป็นไปด้วยดีเนี่ยมันจะดีก็เราต้องรออีกตั้ง8 เดือนนะคะไอ้ผลสำเร็จนี้มันถึงจะเห็นแต่ระหว่างนี้เราต้องเอาเงินตรงนี้มาอุ้มอุตสาหกรรมที่กำลังจะพังทลายและรออีก8 เดือนไม่ได้อันเนี้ยคุณต้องเอามาให้เราเห็นภาพให้ได้ว่าวางคู่ขนานกันแล้วเนี่ยประชาชนจะซื้อไหม2 อย่างนี้มันตอบสนองกันและกันหรือไม่และประชาชนจะซื้อหรือเปล่าหรือต่อให้ประชาชนเข้าใจทุกเหตุผลและความท้าทายของรัฐบาลประชาชนก็รู้สึกว่าก็ช่วยไม่ได้เล่นใหญ่เล่นโตอธิบายอะไรกันมาเยอะแยะแล้วสุดท้ายทำไม่ได้ฉันก็ลดระดับความเชื่อมั่นในตัวรัฐบาลนะอันนี้เป็น consequence ที่รัฐบาลต้องยอมรับและต้องเผชิญหน้ากับความจริงอย่ามาอ้อมแอมแล้วก็หลบหน้าหลบตาไม่ออกมาพูดไม่ออกมาอธิบายนี่ใครก็จะรับไม่ได้นะถูกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยเคยคุยเอาไว้ตั้งแต่ปีก่อนแล้วช่วงนี้ว่าโอ้จะเกิดพายุหมุนเศรษฐกิจแล้วคุณก็ลดระดับมันมาอย่างต่อเนื่องนะเราก็พยายามอธิบายแล้วคุณก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ต้องชัดเจนนะครับแล้วก็หวังว่าคุณพิชัยประชุมแล้วไม่รู้นายกเข้าด้วยหรือเปล่านายกไปเจอประธานาธิบดีนุ่นไม่นายกกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับเดี๋ยวขอโทษถามนายกขณะเดียวกันนะครับรองนายกพิชัยถูกตั้งคำถามเพราะว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยในการประชุมครม.เขาอนุมัติการออก G Token ซึ่งทำให้ทางแบงก์ชาติเนี่ยออกมาส่งหนังสือเลยนะออกมาระบุว่าถ้าคุณจะออก G Token เป็นการระดมทุนเนี่ยคุณต้องเตรียมเงินเต็มจำนวนเอาไว้รองรับนะครับซึ่งทางคุณพิชัยบอกว่า
ไม่ต้องนะไม่ต้องออกกฎหมายใหม่เพราะว่ากฤษฎีกาสามารถให้ความเห็นว่าสามารถทำได้เพราะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นเป็นหนังสือเวียนนะครับของทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่ลงนามโดยผู้ว่าแบงก์ชาติต่อการออก G Token ของรัฐบาลซึ่งทางแบงก์ชาติให้ความเห็นนะครับว่า G Token จะต้องมีความเสถียรภาพมีความปลอดภัยมั่นคงมาตรฐานเทียบกับพันธบัตรรัฐบาลในปัจจุบันจะต้องมีระบบการตรวจสอบธุรกรรมการจัดทะเบียนผู้ถือหุ้นโดยผู้ให้บริการที่ต้องมีความน่าเชื่อถือมีประสบการณ์และอันที่สองเนี่ยก็คือว่า G Token เนี่ยจะต้องมีวัตถุประสงค์ในการออกเป็นตราสารหนี้ไม่ใช่เป็นการเอาไปซื้อสินค้าหรือบริการนะครับแล้วก็การออก G Token ต้องไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังและ G Token จะต้องมีการใช้ขั้นตอนใดเป็นการสร้างเงินที่ขัดต่อพรบซึ่งอันเนี้ยทั้ง 4-5 ข้อเนี่ยทางคุณพิชัยก็ย้ำนะครับว่าไม่ได้เป็นการออกเงินใหม่แน่นอนแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยใช้มาเพื่อเป็นการพันธบัตรแต่ว่าเป็นพันธบัตรที่รายย่อยสามารถเข้าไปซื้อได้เมื่อกู้ก่อนเนี่ยคุณแขกซื้อพันธบัตรทีเนี่ยคุณซื้อที10,000 บาทบ้างล้านบาทบ้างรายย่อยที่อยากจะออมคุณแขกอยากจะซื้อเนี่ยก็ซื้อลำบากถูกไหมคือแขกอธิบายอย่างนี้ได้ไหมคะว่า G Token เนี่ยมันไม่ใช่อะไรเลยคุณผู้ชม G Token ก็คือการออกพันธบัตรโดยรัฐบาลนั่นหมายความว่ารัฐบาลน่ะต้องการกู้เงินจากประชาชนเราทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะคะรัฐบาลต้องการกู้เงินจากประชาชนพอรัฐบาลกู้เงินจากประชาชนแล้วรัฐบาลจ่ายดอกเบี้ยให้ประชาชนเพราะเราเนี่ยเป็นเจ้าหนี้รัฐบาลแต่สมัยก่อนนะคะก่อนที่จะมีระบบดิจิตอลเนี่ยรัฐบาลต้องออกมาในรูปพันธบัตรแล้วจะต้องมีธนาคารเนี่ยเป็นตัวกลางในการจำหน่ายพันธบัตรนั้นให้กับประชาชนนั่นแปลว่ามันจะมีค่าโอเวอร์เฮดต้นทุนค่าดำเนินการหลายทอดมากเลยนี้มีต้นทุนค่าดำเนินการหลายทอดและเวลาซื้อต้องซื้อหน่วยเยอะเพราะว่ามันเป็นการซื้อแบบอนาล็อกไงคุณผู้ชมเก็ตตรงนี้ก่อนนะมันเป็นการซื้อแบบอนาล็อกแล้วมันก็จะมีค่าบริหารจัดการแต่ G Token เนี่ยมันไม่ใช่เงินคริปโตมันไม่ใช่เงินดิจิทัลไม่ใช่อะไรเลยนะคะมันคือพันธบัตรในรูปของการขายออนไลน์พอมันเป็นพันธบัตรของรูปของการขายออนไลน์นั่นก็คือว่ารัฐบาลน่ะเราจะไปเป็นเจ้าหนี้รัฐบาลได้โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางที่เป็นธนาคารหรือเราจะต้องไปทำธุรกรรมไปนู่นนี่ไม่ต้องถ้าสมมุติว่าเรามีแอปเป๋าตังค์สมมุติเฉยๆนะเคยไม่รู้ใช้แอปไหนซื้อนะไม่รู้ว่าจะใช้แอปไหนเราเนี่ยก็จะกดวันนี้ซื้อ1,000อีกวันหนึ่งซื้อ5,000อีกเดือนหนึ่งซื้อมันซื้อได้เรื่อยๆแล้วมันลดความเหลื่อมล้ำตรงไหนรู้ป่ะมันลดความเหลื่อมล้ำตรงที่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคุณต้องมีเงิน100,000 300,000 500,000 ล้านหนึ่งคุณถึงจะมีสิทธิ์เป็นเจ้าหนี้รัฐบาลและได้ดอกเบี้ยจากรัฐบาลแต่ถ้าออกเป็น G Token คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้ามีเงิน 5,000 3,000 มีสิทธิ์เป็นเจ้าหนี้รัฐบาลและมีโอกาสได้รายได้จากดอกเบี้ยที่รัฐบาลจ่ายให้เราเพราะฉันเป็นเจ้าหนี้นี่ใช่แล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเจ้าหนี้รัฐบาลทั่วถึงเท่าเทียมการเป็นเจ้าหนี้มันดียังไงคะก็ได้มีรายได้จากดอกเบี้ยไงซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาคุณถือพันธบัตรรัฐบาลถ้าคุณจะขายต่อคุณต้องไปหาตลาดรองไปแมทช์กันว่าใครจะซื้อแต่พอมันเป็น G Token มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์มันจะมีตลาดรองมันก็จะเหมือนกับเวลาคุณซื้อหุ้นไงครับวันนี้คุณแขกอยากเป็นเจ้าของหุ้น AOT แต่ถ้าจะถือหุ้น AOT สนามบินซะหน่อยสิซื้อหุ้นเดียวก็ได้คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะซื้อขายหุ้นทีเราต้องซื้อบอกคิดต้องซื้อเยอะนี่คือเหมือนกับซื้อหุ้นครับซื้อหุ้นเดียว5 บาท 10 บาทคุณก็ซื้อได้อันนี้รายย่อยนะคะจะเข้าถึงการลงทุนในพันธบัตรค่ะนี่ก็คือเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิตอลอีกอันหนึ่งของประเทศไทยนะให้ประชาชนเข้าถึงการออกซื้อแบบดิจิตอลเพิ่มมากขึ้นนะครับเอาละครับเรากลับมาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างสัปดาห์ก่อนมีดราม่าของพรรคประชาชนมีสสกฤษใช่ไหมครับที่ประกาศว่าขอไม่อยากที่จะร่วมงานกับพรรคประชาชนละนะครับสสกฤษเนี่ยนะครับทีวะธรรมานนท์ก็เป็นสสเขต6ชลบุรีของพรรคประชาชนก็คือพื้นที่อำเภอศรีราชาเมื่อวานนี้ก็เลยมีกิจกรรมของพรรคประชาชนนะครับโดยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญวุฒิสสบัญชีรายชื่อนำสสแล้วก็ทีมงานจังหวัดชลบุรีของพรรคลงพื้นที่ศรีราชาโดยจุดแรกไปยังร้านที่ติดกับหน้าร้านว่า
ร้านนี้ไม่ต้อนรับสสงูกริดขายอาหารคนไม่ขายอาหารงู นี่เขากี่ขวบคะร้านอาหารเนี้ย ก็ไม่ทราบเขาบอกว่าร้านนี้บอกสสกริดเคยมาทาน แล้วก็การที่สสกรีฑเขาไม่กินข้าวร้านเนี้ยเขาจะตายไหม ไม่ตายเขามีทางเลือกเยอะแยะมากมายนะ ขอโทษที่หัวเราะเยอะ แล้วเวลาเขาลงพื้นที่นะ ค่ะ เขาบอกนะประชาชนไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเขต 6เนี่ยจะให้คุณศาสวัสดิ์คุ้มคงสสชลบุรีเขต 7 มาดูแลแทน แต่คุณท่านผู้อยู่ดีนะครับว่าในเมื่อคุณกฤษเขายังไม่ลาออกจากพรรคคุณเขาก็ยังดูแลพื้นที่นี้อยู่ด้วยเช่นกันนะคราวนี้ก็จะบอกว่าก็ขอบคุณแทนประชาชนเขต 6นะครับว่าคุณจะมีสสถึง2 คนมาช่วยดูแลประชาชนนะครับ แล้วเขต 7ล่ะ เขต 7ก็จะเหนื่อยขึ้นมานิดนึงนะฮะเพราะว่า ต้องควบสองเขต ถูกแบ่งความรักไป คุณผู้ชมอันเนี้ยมันเป็นการเล่นการเมืองแบบเด็กที่ไม่มีวุฒิภาวะค่ะ คุณสหวัฒน์เขาก็มีภารกิจเต็มไม้เต็มมืออยู่แล้วทั้งงานสภาทั้งดูแลเขต 7 ซึ่งก็ครอบคลุมพื้นที่ไม่น้อย แล้วอยู่ๆคุณเท้งหัวหน้าพรรคจะบอกว่าเฮ้ยช่วยไปควบงานเขต 6 หน่อยสิแล้วซึ่งคนเขต 7 ก็บอกว่าปกติดูเขต 7 เขตอยู่เขตเดียวฉันก็แทบจะไม่เห็นหน้าเธออยู่แล้วนี่เธอต้องดู2 เขตแล้วมันจะทั่วถึงไหมจากเคยไปงานส่งคืนละ12 งานต้องกลายเป็น24 งานหรือเปล่าคุณผู้ชมแขกเคยคุยกับสสคนหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งปกติเขต 1มันอำเภอเมืองอำเภอเดียวพี่เก๋แล้วพอเขาถูกย้ายไปอีกเขต 1มันกินพื้นที่4 อำเภอเขาบอกว่าเขาเพิ่งรู้ว่าการเป็นสสที่คือกินพื้นที่หลายอำเภอกว้างขวางแล้วแต่ละอำเภอมันไกลกันมากนะแล้วถ้าเขาจะต้องไปงานศพจากอำเภอหนึ่งแล้วต้องไปอีกงานศพหนึ่งอีกอำเภอหนึ่งมันใช้เวลาคือจากเดิมที่เขาเคยไปงานศพได้คืนละ7 งานเขาเหลือแค่3 งานฉันใดก็ฉันนั้นค่ะจังหวัดชลบุรีหรือเขต 6 เขต 7มันอาจจะไม่ได้กินพื้นที่ครอบคลุมมากแต่ในแง่ของลอจิกหรือตรรกะในการทำงานนะคะเราอ่านข่าวแล้วเราก็แบบว่าอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอคะคุณไปดึงเอาสสที่เขาต้องดูแลพื้นที่เขต 7 ของเขาเนี่ยบอกว่ามาพ่วงดูเขต 6 ให้หน่อยนะโดยที่สสเขต 6เขายังไม่ตายแล้วเขาก็ยังอยู่และเขาก็ยังเป็นสสอยู่และเขาก็ยังมีภารกิจต้องดูแลพื้นที่เขาอยู่เพียงแค่เขาย้ายพรรคเท่านั้นและสิ่งหนึ่งที่แขกอยากจะถามมากๆเลยก็คือว่าเวลาที่มีสสจากพรรคอื่นย้ายมาอยู่พรรคประชาชนได้รับเสียงปรบมือมีอุดมการณ์จังเลยคนนี้ดีมากเลยย้ายมาจากพรรคคนไม่ดีมาอยู่พรรคคนดีช่วยกันปรบมือชื่นชมเขาหน่อยแต่พอมีสสจากพรรคตัวเองย้ายไปอยู่พรรคอื่นเป็นคนชั่วมากเลยเป็นงูเห่าไม่ขายข้าวให้ถ้าอย่างนั้นพรรคประชาชนอย่าไปรับนักการเมืองพรรคอื่นเข้าพรรคตัวเองดิเขาเรียนนี้ไงครับจากนี้ไปใครก็ตามที่จะลงเป็นสสของพรรคประชาชนอนาคตจะต้องผ่านหลักสูตรการอบรมก่อนหลักสูตรการอบรมนี้จะเป็นการอบรมอุดมการณ์ครับ อันนี้เป็นกลุ่มยุวชนเหมาเหรอใช่บอกว่าเฮ้ยนี่เหมือนกับในยุค เรดการ์ดเรดการ์ดคุณต้องมาเข้าแคมป์เดี๋ยวคุณอันเนี้ยไปเป็นนักการเมืองพรรคประชาชนหรือว่าเข้าไปเป็นสาวกลัทธิประชาชนใหม่คะเนี่ยใครก็ตามเป็นประสงค์ผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนต้องแล้วยังไงเขามีน้ำยาหยอดเหรอคะว่า พอหยอดไปที่ลิ้นแล้วน้ำลายเป็นสีส้มแท้หรือเปล่า ถ้าหยอดไปที่ลิ้นแล้วน้ำลายเป็นสีน้ำเงินหรือสีแดงก็ถือว่าเป็นส้มปลอมคุณไม่ผ่านยังไงแล้วเขาพิสูจน์อุดมการณ์ยังไงกรีดเลือดเหรอกรีดเลือดดูหรือสีเลือดไม่รู้สิพิสูจน์ยังไงคะคือเวลาเราดูว่าใครมีอุดมการณ์แท้หรือไม่แท้พิสูจน์ยังไงอันเนี้ยคุณกำลังทำสิ่งเดียวกับที่ฝ่ายขวาจัดทำนะเป็นคนไทยเปล่าเป็นไทยเปล่าร้องเพลงชาติจบเขาเป็นคนหัวก้าวหน้าจริงเหรอท่านไม่พอแล้วก็คุณเทงก็บอกมั่นใจนะเชื่อว่าเพื่อนที่อยู่ในพรรคที่เหลือเนี่ยจะไม่เป็นงูเห่าอีกแล้วอันนี้ก็ไม่ควรประกาศนะไม่ควรประกาศนะเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยคุณผู้ชมคุณไปผ่าหัวใจแล้วเขาควักออกมาดูแล้วมันเป็นรูปแบบพักรูปสามเหลี่ยมพักส้มเหรอคุณสิ่งที่อยู่ในใจคนนะคะมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าคุณไม่ควรเอาตัวเองไปรับประกันสิ่งนั้นแล้วคุณเทงต้องศึกษาพุทธศาสนาให้มากขึ้นนะคะครับ
ทุกอย่างในโลกล้วนเป็นอนิจจังฟังจากคุณแพทองทานก็ได้ คุณนายกแพทองทานบอกว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังนะดิฉันรับประกันความเปลี่ยนแปลงไม่ได้วันนี้เขาอยู่กับเราอีก3 วันเขาก็อาจจะไปคนอื่นก็ได้3 วันจากนารีเป็นอื่นนะใช่ว่าคุณเทงไม่เคยได้ยินสุภาษิตนี้เหรอคุณเทงเอาอะไรมามั่นใจและอีกเรื่องหนึ่งที่คุณเทงบอกว่าอ๋อใครจะไปอยู่พักไหนให้อีกฝั่งหนึ่งเปิดเผยชื่อมาใครเขาจะเปิดคุณแขกว่าท้าเลยจะได้เห็นว่าใครเป็นใครถ้ามีตัวแทนของพรรคประชาชนอยู่คนในพรรคประชาชนจะมั่นใจชี้แจงได้คุณเทงครับถ้าอยู่ดีพรรค A พรรค B พรรค C บอกว่ามีรายชื่อสสเหล่านี้ใครเขาจะเปิดแล้วสสจะมองหน้ากันติดได้ยังไงใครเขาทำกันแบบนั้นคุณณัฐพงศ์ปีนี้กี่ขวบคะ เราไม่ได้บอกว่าการเป็นงูเห่าเป็นเรื่องที่ดีนะขอย้ำการเป็นงูเห่าอ่ะมันไม่ดีแน่ๆค่ะเพราะว่าตอนที่ประชาชนเลือกคุณน่ะเขาเลือกว่าคุณสังกัดพรรคนี้ที่มีอุดมการณ์ต้องตรงกับเขาแต่ไม่ได้แปลว่าถ้ามันมีปรากฏการณ์งูเห่าเกิดขึ้นน่ะโลกมันจะแตกประชาธิปไตยมันจะสูญสลายหายไปเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปรากฏการณ์งูเห่าเกิดขึ้นประชาชนเขาก็เห็นแล้วล่ะว่าอ๋อสสคนเนี้ยไปบิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชนสสคนนี้ฉกฉวยผลประโยชน์นะคะจากความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้แต่เราต้องไม่ลืมข้อเท็จจริงว่าวาระของการเป็นสสอ่ะมันมีวาระแค่4 ปีแล้วระยะเวลา4 ปีเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานจนประชาชนเขาลืมหรอกว่าอ๋อสสคนนี้เขาย้ายพรรคกลางเทอมเพราะฉะนั้นณัฐพงศ์ใจเย็นๆนะคะมันมีกลไกที่โหวตเตอร์หรือว่าผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยเขาจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแล้วสสคนที่เขาตัดสินใจเป็นงูเห่าอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาอาจจะโดนลงโทษจากประชาชนแต่โดยที่เขารู้ว่าราคาที่ต้องจ่ายของเขาคืออะไรเขาก็ยังจะตัดสินใจแบบนั้นอยู่ดีบางครั้งอ่ะคนเราเมื่อโตๆกันแล้วอ่ะมันก็ต้องฝึกที่จะเคารพการตัดสินใจและราคาที่คนอื่นเขาต้องจ่ายด้วยเหมือนกันคุณต้องหัดที่จะเคารพเสียงของโหวตเตอร์ที่เขาจะเลือกด้วยตัวเขาเองแล้วคุณก็ต้องฝึกที่จะเคารพการตัดสินใจของคนที่เขาเป็นงูเห่าว่าเขาไปอ่ะเขาก็รู้ว่าประชาชนจะลงโทษเขาแน่ๆเขายังตัดสินใจไปคุณควรจะกลับมาทบทวนตัวเองด้วยซ้ำว่าพรรคเราอ่ะแบรนดิ้งดีขนาดเนี้ยทำไมเขายังทิ้งเราไปใช่แล้วอันนึงคือคุณการทำงานพรรคการเมืองคุณต้องมีความใจกว้างมากกว่านี้ที่จะเปิดโอกาสให้คนที่เคยมาทำงานด้วยกับคุณแล้วพอทำไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าอุดมการณ์ไม่ตรงกันเขาก็พร้อมที่จะไปในพรรคที่อุดมการณ์ตรงกับเขาไม่ใช่ว่าต้องอยู่กับฉันแล้วต้องอยู่กับฉันไปตลอดชีวิตก็ไม่ใช่แบบนั้นรู้ป่ะเขาจะขายหรือไม่ขายอ่ะมันไม่สำคัญเท่ากับท่าทีของคุณที่คุณต้องเป็นผู้ใหญ่พอที่จะบอกว่าโอเคเขาไปอ่ะเขาก็มีราคาที่เขาต้องจ่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าประชาชนก็เห็นแล้วว่าคุณย้ายกลางเทอมแบบนี้มันบิดเบือนเจตจำนงของประชาชนคุณไม่ต้องไปนั่งกินข้าวร้านที่บอกว่าไม่ขายอาหารงูอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณดูเป็นเด็ก3 ขวบด้านสสกฤษก็ออกมาย้ำนะครับว่าไม่ลาออกแน่นอนนะครับก็เป็นสสก็ยังคงทำหน้าที่ตามปกตินะครับก็จะรับเรื่องร้องเรียนทำปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมเพราะฉะนั้นตอนนี้สสกฤษก็ยังคงเป็นสสพรรคประชาชนต่อไปด้านอาจารย์แหม่มนฤมลพินโยศิริวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าทำก็บอกว่ากรณีที่คุณณัฐพงศ์บอกว่ากล้าทำกล้าไหมล่ะที่จะประกาศชื่อว่าจะเอาสสพรรคประชาชนไปกี่คนอาจารย์แหม่มบอกว่าให้เกียรติทุกท่านที่จะมาร่วมงานนะครับเราไม่ได้เราเปิดกว้างนะครับไม่มีเขาไม่มีเรานะไม่บอกหรอกจะมาเป็นเขาไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแล้วแต่ว่าก็ไม่ต้องบอกคือมาก็มาเองเนาะไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ และแต่ต้องปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพรรคกล้าทำเนี่ยก็มีคนไหลเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราเห็น2คีย์แมนของพรรคไทยสร้างไทยกินข้าวชื่นมื่นไปงานเลี้ยงนะครับต้อนรับก็คือนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีคุณการุณโหสกุลนะครับซึ่งทั้ง2คนนี้ก่อนหน้านี้ก็คือย้ายไปอยู่ไทยสร้างไทยกับพรรคของคุณหญิงใช่ไหมครับล่าสุดนะครับก็มีนะฮะทานข้าวกับคุณธรรมนัสประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าทำบอกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักสนุกสนานซึ่งคุณธรรมนัสก็ถูกบอกว่าเนี่ยเอาคนเพื่อไทยมา
เป็นสาขาของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเอาแล้วทำไมตอนอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์ไม่ถูกมองว่าเป็นสาขาของพรรคเพื่อไทยอ๋อเขาไปหาเสียงกันพรรคพี่พรรคน้องกันเลยไม่ใช่เหรอ อันนี้มันก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์แบบเลือกปฏิบัติไหมคะใช่เพราะว่าถ้าคุณจะบอกว่าสองคนนี้เมื่อก่อนอยู่พรรคเพื่อไทยแล้วไปอยู่พรรคนี้กลายเป็นสาขาของพรรคเพื่อไทยแล้วตอนที่เขาไปอยู่พรรคอื่นนะทำไมพรรคอื่นนั้นไม่กลายเป็นสาขาของพรรคเพื่อไทยไปด้วยล่ะแล้วนะลองคิดดูแล้วถ้าสองคนนี้ไปอยู่พรรคประชาชนพรรคประชาชนจะกลายเป็นสาขาของพรรคเพื่อไทยไหมคะก็ไม่ใช่ไงแล้วมาแค่2 คนแบบนี้เลยนะไม่ได้มากันเยอะแยะมากมายด้วยนะแล้วคุณลองคิดดูว่าณวันที่มีส.ส.จำนวน1เดินสายตบเท้าลาออกจากเพื่อไทยไปอยู่พลังประชารัฐตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดว่าเป็นสาขาของพรรคเพื่อไทยหรอแต่ได้ไหมว่าตอนที่คุณประยุทธ์ตั้งพรรคอ่ะก็นั่นน่ะสินะก็ทางคุณธนบอกว่าโอ้ไม่หรอกนะครับทั้งสองท่านเนี่ยทั้งคุณอนุดิษฐ์คุณเก่งเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเห็นว่า2 คนนี้มีความคิดอ่านคล้ายๆกันแล้วถ้าคุณเก่งการุณกับคุณอนุดิษฐ์จะออกจากพรรคไทยสร้างไทยอ่ะทำไมจะต้องไปอยู่พรรคสาขาของเพื่อไทยกลับมาอยู่เพื่อไทยเลยไม่ดีกว่าเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะใช่ไหมคะพรรคเพื่อไทยก็รับหมดอ่ะใครเป็นคนมีศักยภาพหรือมีโอกาสจะชนะการเลือกตั้งก็รับหมดอ่ะมาจากพรรคพลังประชารัฐเรียกรับเลยใช่ย้ายไปแล้วย้ายกลับยังได้เลยนะแต่ว่าตลกไหมไปถามคุณธนัทว่าเนี่ยก่อนที่คุณอนุดิษฐ์กับคุณเก่งเนี่ยจะย้ายมาเพื่อทำเนี่ยได้คุยกับอดีตนายกทักษิณก่อนหรือเปล่าก็คุยกันมาบ้างแล้วก็ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะบอกว่าจะมีส.ส.เข้ามาเพิ่มอีกคุณธรรมนัสก็บอกว่าเดี๋ยวก็มีเองมีทั้งคนเป็นบิ๊กเนมและส.ส.ปัจจุบันขอไม่บอกว่ามาจากพรรคไหนและไม่ใช่จากพรรคร่วมรัฐบาลแล้วถามว่าจะมีจากพรรคพลังประชารัฐมาด้วยหรือเปล่าคุณธรรมนัสบอกก็พี่น้องกันทั้งนั้นหลายคนเป็นส.ส.ได้เพราะผมช่วยมาไม่มีผมก็เหนื่อยไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เป็นข่าวไม่ได้ไปแจกกล้วยไม่มีหรอกก็ต้องดูว่าเขามีอนาคตทางการเมืองหรือมีอุดมการณ์ทางการเมืองหรือเปล่าเหลือเวลาอีกปีกว่าใครจะไปทำอะไรอย่างนั้นส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านระบุว่าพรรคกล้าทำใช้พลังดูดยืนยันว่าไม่ใช่เราต้องดูว่าเราทำอะไรให้กับประชาชนแต่แขกคิดว่าใช้พลังดูดก็ไม่ผิดนะเวลาพักเรามันมีแรงดึงดูดอะเอาเราผิดเหรอเราเป็นคนมีเสน่ห์อะคุณลองย้อนกลับไปดูในภาพการเมืองไทยนะเวลาเขามีพรรคการเมืองใหม่เขาทำแบรนดิ้งเหมือนกับตอนที่ตั้งอนาคตใหม่อ่ะมันก็มีพลังดูดนี่พลังทางอุดมการณ์น่ะใช่ก็ดูดไปอย่างตอนที่ลุงตู่ตั้งรวมไทยสร้างชาติก็มีพลังดูดถูกป่ะแต่ละพรรคมันก็มีแบรนดิ้งที่คนอยากจะไปเพราะอะไรก็เรื่องส่วนตัวของเขาคุณจะไปตัดสินใจว่าพรรคฉันดีกว่าคนอื่นไม่ได้คนเดียวไม่ได้ตราบใดที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะอันนี้เราก็ต้องทำใจนะว่าเขาก็ทำตามกรอบที่กฎหมายมันมีแล้วที่พนิกาวานิชไปหาว่าเนี่ยพรรคกล้าทำไปดูดคนมาหวังว่าจะต่อรองเก้าอี้มท.1คุณธนาบอกว่าโอ้ไม่ต้องหรอกเราไม่เคยต่อรองใดทั้งสิ้นที่สำคัญอนุทินนั่งมท.1เหมาะสมแล้วพรรคประชาชนย้อนกลับไปดูตัวเองว่าในการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาตัวเองดูดบ้านใหญ่มาไว้ที่พรรคตัวเองกี่บ้านแถมยังแพ้หมดด้วยนะครับคือพรรคตัวเองก็ดูดคือทุกพรรคต่างก็มีพลังดูดในแบบของตัวเองเช่นพรรคเพื่อไทยเขาก็มีพลังดูดในแบบของเขาก็คือเป็นพรรคที่มีนโยบายทางเศรษฐกิจชัดเจนมีโอกาสจะได้เป็นรัฐบาลสูงพรรคคุณธรรมนัสเขาก็มีพลังดูดในแบบเขาเองเขาก็มีความแข็งแกร่งในงานพื้นที่ในแบบของเขาพรรคขนาดเล็กดูแลบริหารจัดการง่ายพรรคภูมิใจไทยก็มีพลังดูดในแบบของตัวเองคือเป็นพรรคที่ตอนนี้โอ้โหแข็งแกร่งเพราะว่าเป็นพรรคอันดับ3มีแรงเหลือในการทำ PR พรรคเป็นพรรคพื้นที่ด้วยนะเป็นพรรคพื้นที่สามารถสร้างคนรุ่นใหม่ให้มีบทบาทโดดเด่นในพรรคประชาชาติเขาก็มีพลังดูดในแบบของเขาก็คือเป็นพรรคที่ทำพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แบรนดิ้งชัดเจนคือทุกพรรคต่างก็มีพลังดูดในแบบของตัวเองอย่ามาคิดสิว่าพลังดูดของพรรคตัวเองเท่านั้นที่บริสุทธิ์ดีที่สุดท่ามกลางทุกพรรคการเมืองที่อยู่ร่วมโลกกันอยู่ในเมื่อคุณทำงานการเมืองคุณต้องไปชนะกันในสนามการเมืองให้ได้เอาง่ายสุดนะครับการเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชที่พรรคกล้าทำได้คะแนนเสียงมาคุณก็ไปหาว่าเขาอีกว่าเป็นเพราะกระสุนอย่างเงี้ย
แล้วเวลาพักคุณชนะเป็นเพราะอะไร เสียงบริสุทธิ์ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ ครับคือตอนนี้คุณธรรมนัสบอกว่าไม่ใช่สาขาของเพื่อไทยอาจารย์แหม่มบอกไม่ใช่สาขาเพื่อไทยขณะเดียวกันนะครับคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับสสบัญชีรายชื่อและก็ประธานสสเพื่อไทยก็บอกว่าพรรคกล้าทำก็เป็นแค่พรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่สาขาเพื่อไทยเป็นพันธมิตรกับเราไม่ใช่เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นสาขาแท้แน่นอนนะครับถ้าเราจะมีพรรคที่เป็นพันธมิตรกันน่ะแขกถามหน่อยว่ามันผิดตรงไหนเหรอแล้วต่อให้สมมุตินะสมมุติว่าโอ้แขกตั้งพรรคการเมืองอ่ะคุณผู้ชมคิดว่าพรรคการเมืองที่แขกตั้งอ่ะจะเป็นพันธมิตรหรือเป็นศัตรูกับพรรคเพื่อไทยก็ต้องเป็นพันธมิตรแต่ว่าแขกอ่ะเป็นพรรคสาขาหรือเปล่าไม่ใช่แขกตั้งพรรคก็พรรคของแขกไงเป็นพรรคแบบแชมพูคำพกามีนิชมาร์เก็ตเป็นของตัวเองอ่ะมีบทบาทมีจุดยืนของตัวเองที่บางอย่างอ่ะอาจจะไม่ตรงกับพรรคเพื่อไทยเลยแต่ถามว่าเป็นพันธมิตรไหมเป็นลงเรือลำเดียวกันลงแต่สาขาไหมไม่ใช่ฉันก็มีจุดยืนฉันก็มีจุดขายฉันก็มีแบรนดิ้งแบบของฉันก็มีวิธีการบริหารจัดการพรรคมีวิธีการสื่อสารมีการบริหารคนในแบบของฉันไม่เหมือนพรรคเพื่อไทยเพราะว่าถ้ามันเหมือนกันทุกอย่างแขกก็ไปอยู่พรรคเพื่อไทยแล้วสิคะถูกประหลาดแต่ถ้าเกิดทูบีแฟร์กับด้วยรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยการว่าเกิดพรรคสาขามันเกิดขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งจริงๆก็คือการที่มีเพื่อไทยและไทยรักษาชาติแหละอันนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าแต่กติกานั้นมันไม่มีแล้วนะตอนที่มีไทยรักตอนที่มีเพื่อไทยกับไทยรักษาชาติอ่ะมันเป็นเรื่องระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมคืออันนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเองก็พยายามที่จะเรียกว่าถอดสลักที่ถูกวางสนุกเอาไว้ว่าถ้าครั้งนั้นตัวเพื่อไทยลงแบบสสเขตมากก็อาจจะได้บัญชีรายชื่อน้อยดังนั้นเลยมีพรรคพี่พักน้องออกมาคือไทยรักษาชาติเพื่อที่จะไปกวาดแต่แบงค์พันน่ะที่พูดกันน่ะแต่ตอนนี้มันไม่มีกติกานั้นอยู่แล้วมันไม่มีความจำเป็นต้องไปตั้งพรรคสาขานะคะขณะที่เมื่อวันเสาร์หลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับทั้งคุณอนุดิษฐ์คุณเก่งไปร่วมงานกินข้าวกับคุณธรรมนัสวันเสาร์เห็นว่ามันเกิดคุณหญิงสุดารัตน์ก็เลยจัดกิจกรรมนะครับล่าสุดคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับก็ได้ออกแถลงการณ์ที่ชี้แจงว่ามีสมาชิกพรรคบางส่วนย้ายไปทำงานพรรคอื่นนะครับก็บอกว่าเสียงส่วนใหญ่พรรคนั้นยังคงต้องรักษาจุดยืนและคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนโดยไทยสร้างไทยจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลต่อไปค่ะครับและการที่คุณอนุดิษฐ์และคุณการุณย้ายไม่เป็นปัญหาต่อพรรคเป็นการจากกันด้วยดีทั้งสองคนแจ้งความจำนงต่อตัวคุณหญิงหลายเดือนก่อนเข้าใจไม่ขัดข้องก็ขอให้กำลังใจคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นคนการเมืองที่ยังแน่วแน่ทำงานการเมืองนะคะไม่ท้อถอยในบรรยากาศของการสร้างสังคมประชาธิปไตยแขกคิดว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมสถาบันพรรคการเมืองให้เข้มแข็งไม่ว่าเขาจะทำพรรคมาแนวไหนก็ตามการมีพรรคการเมืองเป็นเรื่องที่ดีค่ะใช่ครับแต่ว่าพอเข้าสู่ปีที่2กว่าของรัฐบาลภายใต้การนำของเพื่อไทยเริ่มมีบทวิเคราะห์มากมายจากสื่อนะครับอย่างเช่นสื่อฝั่งประชาชื่นเนี่ยนะครับก็บทวิเคราะห์มากมายตอนนี้นะพรรครัฐบาลเนี่ยกำลังมีรอยร้าวมีทั้งเรื่องสวมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยมันจะไหวไหมจะปรับครม.หรือเปล่าหรือจะยุบสภาไหมก็งัดกันไงเขามองว่าการงัดกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยกรณีสวสายสีน้ำเงินนี่แหละจะเป็นเหตุให้เกิดแรงเสียดทานในพรรคร่วมรัฐบาลจนถึงนำไปสู่การยุบสภาหรือไม่นะคะก็คือหลายบทวิเคราะห์ก็มองว่าเนี่ยเรื่องของสวอาจจะเป็นเกมใหญ่ที่ทำให้ภูมิใจไทยไม่พอใจและถ้าผ่านพรบงบประมาณไปแล้วภูมิใจไทยอาจจะถอนตัวจากการเป็นร่วมรัฐบาลก็ได้นะก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะหมายความว่านักวิเคราะห์เขาเรียกว่าอะไรนะเซียนหน้าจอเดี๋ยวนี้เขามีศัพท์ใหม่มีทั้งเซียนหน้าจอแล้วก็เป็นเซียนบนกระดาษที่เป็นแบบว่าเป็นพวกที่นักวิเคราะห์เมื่อก่อนจะมีไทยรัฐหน้า3อะไรพวกนี้ใช่ไหมที่เขียนบทวิเคราะห์เนี่ยเขาก็มีการแบบโอ้โหวางหมากต่างๆว่าเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะถ้าเกิดปรับเอาภูมิใจไทยออกเนี่ยจะเอาคุณประเสริฐจันทรวงศ์ทองเนี่ยไปนั่งรัฐมนตรีมหาดไทยเลยนะ
แขกจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ คุณผู้ชมเซียนหน้าจอเนี่ยเกิดจากอะไรเซียนหน้าจอเนี่ยบางทีเขียนจากข่าวที่คนในวงการเมืองนี่แหละ อยากจะให้เกิดสิ่งนั้นสมมุติว่าตอนนี้แขกเป็นใครสักคนนะที่อยากจะเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นรัฐมนตรีหรืออยากจะทำให้เกิดความระส่ำระสายในพรรคร่วม แขกก็จะโทรไปหานักข่าวพี่หรือนัดกินข้าวแล้วก็พี่เอาไปเขียนคือเราอะตั้งซีนาริโอแล้วให้นักข่าวเอาไปเขียนตามซีนาริโอของเราเพื่อให้สังคมอะเห็นซีนาริโอนั้นแล้วท้ายที่สุดอะค่ะมันจะมีพลังงานบางอย่างในสังคมแล้วพาให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นจริงถ้าเรารู้ก็รู้ถ้าเราไม่รู้เราก็จะตกเป็นเหยื่อเกมของการเซตอเจนดาทางการเมืองแบบนี้แขกก็เลยอยากจะบอกว่าทุกครั้งที่อ่านบทวิเคราะห์พวกนี้ให้ฟังหูไว้หูแล้วถามอเจนดาของตัวเองว่าในฐานะที่เราประชาชนน่ะเราอยากเห็นอะไรในการเมืองไทยจริงๆแล้วถ้าเอาลอจิกทางการเมืองมานั่งพิจารณากันดีๆนะคะเหลือเวลาอีกแค่ปีกว่าๆ2 ปีจะเลือกตั้งใหม่การยุบสภาไม่เป็นประโยชน์กับใครและไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแค่นั้นเลยค่ะส่วนเรื่องการจัดการเรื่องหัวสวเนี่ยอย่ามองมันเป็นเกมการเมืองเราต้องมองว่าเฮ้ยเราปล่อยให้มีการใช้เงินน่ะในการหัวสวได้จริงๆเหรอเราจะปล่อยให้เรื่องนี้ลอยนวลได้จริงๆเหรออันนี้เราพูดถึงเรื่องเงินนะเราไม่พูดถึงเรื่องว่าได้มาถึงสวยังไงนะเพราะว่าการได้มาถึงสวเนี่ยมันมาจากการใช้เงินต่างหากอันนี้เขาไปตรวจสอบการใช้เงินย้ำตรงนี้การหัวแต่ถ้าคุณหัวแล้วคุณไม่ใช้เงินอ่ะคุณหัวตามกติกามันก็ไม่ผิดไงอันนี้เขาไปตรวจสอบเรื่องการเงินคุณก็ต้องปล่อยให้กระบวนการตรวจสอบมันทำงานไปซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับเสถียรภาพรัฐบาลครับค่ะเพราะฉะนั้นก็บทวิเคราะห์ให้ดูความหลากหลายเอาไว้นะครับว่ามีหลากหลายมุมมองว่ามันจะมีซีนาริโอยังไงแต่ว่าถามว่ายุบสภาตอนนี้ไหมถ้าถามว่าเราลองเป็นเสียนบ้างไหมถ้าจะถามแขกว่ายุบสภาตอนนี้มีพรรคไหนพร้อมสำหรับการเลือกตั้งบ้างภูมิใจไทยก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ไม่พร้อมถามว่าถ้าพรรคยุบตอนนี้เนี่ยพรรคประชาชนคุณยิ่งเสี่ยงสุดเพราะว่า44 สสคุณถ้าเกิดอยู่ดียุบสภาไปแล้วคุณเอา44 สสนี่ลงแล้วอยู่ดีตัดสิทธิ์ระหว่างนั้นอีกเอาอย่างนี้ถ้าแขกเป็นภูมิใจไทยอ่ะแขกนั่งขย่มรัฐบาลไปให้ครบ4 ปีอ่ะแล้วก็แขกมีโอกาสชนะมากกว่าใช่ง่ายเรื่องอะไรจะมาลงตอนนี้ ถ้าลงตอนนี้เสียรางวัลเพราะว่าคุณเนี่ยจะถูกตราหน้าว่าเป็นพรรคร่วมที่ไว้ใจไม่ได้แต่ถ้าคุณอยู่จนครบ4 ปีค่ะคุณจะได้ชื่อว่าเป็นพรรคที่มีสปิริตประคองรัฐบาลจนอยู่4 ปีแล้วก็ลงเลือกตั้งกันแบบแฟร์แล้วอีก2 ปีข้างหน้าไม่รู้พรรคเพื่อไทยจะสะดุดขาตัวเองล้มอีกกี่เรื่องเนี่ยเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะล้มเลยเนี่ยล้มหรือเปล่าไม่รู้อ่ะถ้าแขกเป็นภูมิใจไทยอ่ะแขกนั่งนิ่งๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะของอย่างเงี้ยใช่ไม่ต้องขย่มเลยมากทำการใหญ่ใจต้องนิ่งใช่นิ่งแล้วก็หลับตาไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าชำเลืองดูเขานะถ้าแขกคิดได้นี่พี่หนูหนูต้องคิดได้แหละยิ่งกว่าคิดได้ตอนนี้ผัดข้าวอยู่ทุกวันเลยผัดข้าวหมูยอน่ากินมากพี่นี่ตกเป็นเดี่ยวพีอาร์เขาด้วยเอาส่วนไปดูผลการเลือกตั้งสก.หนองจอกหลังจากที่ทางกกต.สั่งเลือกตั้งใหม่แทนคุณแทนณรงค์รัศมีที่ถูกตัดสินความผิดจากการให้น้ำดื่มเมื่อปี65นะครับปรากฏว่าคุณณรงค์ยังสามารถลงรับสมัครได้ปรากฏว่านะครับตอนนี้เนี่ยคุณไพฑูรย์อิสระเสรีพงศ์ซึ่งลงสมัครในนามอิสระในปี65ก็เป็นตัวแทนเพื่อไทยได้คะแนน 15,025 ปรากฏว่าตัวคุณณรงค์นะครับสังกัดเพื่อไทยอดีตสก.หนองจอกได้ไป 14,859 เรียกว่า 30,000 คะแนนอ่ะ2 เบอร์นี้รวมกันอ่ะแต่ว่าแพ้เบอร์1ไปแบบไม่ถึง200 คะแนนอ่ะค่ะครับก็ท้ายที่สุดคุณไพฑูรย์นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มีพลังเงียบมาเลือกนะครับปิดท้ายกันนิดนึงนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีมีคนตั้งคำถามว่าอ้าวทำไมสสพรรคประชาชนยานทิชาบัวเผื่อนไปหานายกรัฐมนตรีล่ะก็เขาก็ต้องเอาความเดือดร้อนของประชาชนไปบอกนายกเปล่าครับไม่เห็นเข้าใจยากเลยใช่ซึ่งผมก็งงว่าผู้สนับสนุนพรรค
นี้บางพรรคก็งงว่าการที่สสของพรรคไปปรากฏกายใกล้นายกรัฐมนตรีกลัวเป็นงูเห่าเหรอครับจริงๆไม่ใช่นะครับนี่คือการทำงานที่ถูกต้องของสสเพราะสสเขาทราบปัญหาจากประชาชนมาพอเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปรายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบก็แค่นั้นเอง simple as that ใครถึงบอกว่าพักนี้เขากี่ขวบ งง ค่ะ นะครับก็ทางคุณยานิชาก็ขอบคุณนายกที่มานะเพื่อรับฟังปัญหาซึ่งถือว่าการที่นายกมาฟังปัญหาจากประชาชนโดยตรงเนี่ยก็จะได้รับข้อมูลจากประชาชนว่ามีความต้องการอะไรนะครับซึ่งคุณยานิชาก็ระบุว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาการส่งออกก็เริ่มคลี่คลายไปแล้วเพราะ1 เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีปัญหาทั้งเรื่องของไอ้สารปนเปื้อนอะไรต่างๆตอนนี้ก็พยายามทุกคนก็พยายามแก้ไขกันอย่างเต็มที่นะครับซึ่งในฐานะที่เป็นสสจันทบุรีคุณยานิชาก็จะติดตามสถานปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะนำปัญหาจากชาวบ้านและชาวสวนนำไปสู่รัฐบาลอย่างเป็นระยะก็ควรจะชื่นชมนะ ว่าเขาทำงานในฐานะตัวแทนประชาชนได้ดีอ่ะ ไม่ใช่ไปถือป้ายแบบอะไรนะไม่ขายข้าวงูอะไรอย่างเงี้ยไม่ขายอาหารงูอ่ะอันนั้นน่ะควรโดนด่านะครับและเนี่ยเข้าไปนะคุณยานิชาไปเพื่อไปอะไรครับเพื่อไปเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยช่วยผลักดันงบประมาณเยียวยาผู้ประสบภัยจากช้างป่าใช่ซึ่งอันนี้ปัญหาช้างป่าก็เป็นปัญหาที่สร้างผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนความเป็นอยู่ด้วยก็นี่คือสสก็ทำหน้าที่ที่ถูกต้องแล้วไงครับต้องการอะไรต้องการอะไรต้องการให้เขาไปยืนชี้หน้าด่านายกสวัสดีครับสวัสดีค่ะต้องการเป็นคนดีไงครับอย่างที่คุณเท้งโพสต์ไงคุณว่าใช่ไหมฮะถูกครับกลับมาอีกแล้วพี่แขเห็นโพสต์ไหมเห็นโพสต์ยังไม่เห็นคือเห็นสิคุณคือในช่วงวันพฤษภาธมิฬคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวัฒน์หัวหน้าพรรคประชาชนเขาโพสต์เลยว่าขับมัวจะไปดูทรงผมเขาคุณเป็นรีทวิตกันด้วยเหรอที่บอกว่านักการเมืองต้องดำรงตนเป็นแบบอย่างอ่ะใครเป็นสเตตัสรับวันพฤษภาธมิฬนั่นแหละหมายถึงว่าเนื่องในโอกาสวันพฤษภาธมิฬครองตัวครองตนและครองจีวรไปพร้อมๆกันนี้เหรอคะใช่คุณเองเขียนว่านักการเมืองต้องดำรงตนเป็นแบบอย่างปกป้องรักษาศรัทธาประชาชนต่อประชาธิปไตยแล้วก็เป็นสเตตัสยาวๆนะครับซึ่งก็กลับไปพูดเรื่องเดิมเนาะหลายเรื่องอะไรเงี้ยว่ารัฐบาลนี้สืบทอดอำนาจหรือเปล่ายังปีพ.ศ. 2566การเลือกตั้งเนี่ยสังคมไทยได้รับฉันทามติอย่างกว้างขวางแล้วว่าจะเข้าสู่ประชาธิปไตยเต็มใบนะอะไรอย่างเงี้ยหลายเรื่องนะครับผมแล้วก็เรียกร้องว่าจะต้องนำคณะรัฐประหารเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต้องกล้าหาญในการปฏิรูปกองทัพเป็นฝ่ายค้านก็ทำได้นะเพราะคุณอยู่ฝ่ายนิติบัญญัตินะคะคุณทำงานในแง่ของการเปลี่ยนกฎหมายได้อย่างกรณีของพรรคเพื่อไทยก็ยกเลิกคำสั่งคสช.ไปไม่รู้กี่สิบฉบับใช่ครับอันนั้นน่ะก็คือการลบล้างผลพวงรัฐประหารอย่างหนึ่งแล้วก็คุณว่าคุณมีปัญหาอะไรกับสเตตัสของคุณณัฐพงษ์เหรอคะเดี๋ยวคุณเล่าให้ฟังหน่อยสิคุณมีปัญหาอะไรมีพี่แขกคิดว่าไม่มีเหรออย่างเช่นคือหมายถึงว่าอยู่ๆก็อันนี้คือพาดหัวเลยนะแล้วเขาก็ใส่ไว้ในแบบเขี้ยวอันตัวใหญ่อะไรเงี้ยว่านักการเมืองต้องดำรงตนเป็นแบบอย่างอย่างเงี้ยครับคือผมไม่แน่ใจพี่แขกคือดีออกก็ผิดก็ถูกแล้วไงคะนักการเมืองก็ต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีเป็น example อย่างเงี้ยหรอเป็น exemplar อะไรเงี้ยเป็นrole model เอ้าแล้วมันผิดตรงไหนไม่เห็นผิดตรงไหนเลยคุณว่านี่คุณอคติกับเขาหรือเปล่าผมว่าผมไม่อคตินะคือผมรู้สึกว่านักการเมืองก็เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งหรือเปล่าเป็นอาชีพอย่างหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็กระบวนการทำงานก็ทำในระบบใช่ไหมทำตามกฎหมายทำตามกระบวนการรัฐสภาซึ่งถูกกำหนดไว้อย่างเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นปฏิสัมพันธ์ในทางโลกอ่ะในทางความสัมพันธ์เชิงอาชีพด้วยนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานในเชิงอาชีพด้วยอะไรเงี้ยครับดังนั้นเมื่ออ่านครั้งแรกอะแวบแรกรู้สึกว่ามันแบบทำไมมันเชยจังอะความคิดแบบเนี้ยทำไมนักการเมืองเสียต้องใช้คำว่าดำรงตนด้วยนะใช่ไหมหมายถึงว่าจะต้องbehave ใช่ไหมคุณแขกจะต้องบอกว่า behave ตามคุณเท้งแล้วก็รู้สึกว่าต้องเป็นแล้วต้องเป็นตัวอย่างให้ประชาชนด้วยนะคือเข้าใจป่ะคือผมรู้สึกว่าผมงงในหลายแง่มากเลยปกป้องรักษาศรัทธาประชาชนต่อประชาธิปไตยปกป้องรักษาศรัทธาแปลว่าอะไรคือเอาความหมายตามไวยากรณ์ภาษาไทยก่อนพี่เก๋ปกป้องรักษาศรัทธาประชาชนประชาชนตอบประโยคนี้เอาจริงแขกอยากรู้ว่าประโยคนี้แปลว่าอะไรคือกำลังงงว่าอะไรคือ verb อะไรคือกรรมอะไรคือประธานยังงงอยู่เลยเนี่ยแขกหาก่อนนะปกป้องรักษาเนี่ยเป็น verb คือศรัทธาประชาชนต่อประชาธิปไตยอันนี้คือคำนามใช่ไหมศรัทธาประชาชนต่อประชาธิปไตย
หรืออะไร คือประโยคนี้แขกยังหาความหมายที่แท้จริงของประโยคนี้ไม่ได้ มันเป็น คำว่าปกป้องกับคำว่ารักษาความหมายเหมือนกันใช่ไหม เหมือนกั คะ นครับ ซึ่งอันนี้เป็นการใช้คำฟุ่มเฟือยแล้วนะครับ คนนี้เลยเป็นครูสอนภาษาไทยใช่ไหมรายการเนี้ย เวลาเราจะเขียนว่าปกป้องก็ปกป้องไม่ต้องมีรักษา ถ้าเราจะเขียนรักษาก็รักษาไม่ต้องมีคำว่าปกป้องสมมติว่าแขกตัดคำว่ารักษาออกนะปกป้องศรัทธา ไม่ต้องอีกคือ ปก ง่า ป้อย ง ๆนี่ ศ คื รั อ ทธาประชาชน นักการเมือง แปลว่าอะไรอ่ะ สรุปว่าจริงๆแล้วเขียนแค่ว่า ของประชาชน นักการเมืองต้องปกป้องประชาธิปไตยก็จบแล้ว ถูก ใช่ไหม เพื่อไม่ให้ประชาชนเสื่อมศรัทธามันก็ไม่ได้อีกอ่ะ ไม่ต้อง ก็ มี ไม่ได้อีก ไม่ต้องมีไง ไม่ต้องมีอ่ะ พวกเรานี่เป็นการเป็นคนครูแบบว่ามาเนอะ แต่ ไม่ที่ต้องมานั่งเช็คภาษาไทยของเท้งเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะไข่กำลังจะบอกว่าเราคนไทยเนี่ยนะชอบตกเป็นเหยื่อ ของ buzzword การเขียนคำฟุ่มเฟือยที่เอาคำสวยๆมาเรียงต่อกันไปเรื่อยๆเพราะเราชินกับการฟังพระเทศนาในวัด แล้วก็ชินกับการอ่านป้ายที่ติดตามต้นไม้ค่ะป้ายคำคมที่ติดตามต้นไม้เวลา ตามวัดด้วยนะ ใช่แล้วเราอ่ะก็ไม่รู้ตัวว่าเราชินกับโวหารแบบนั้น แล้วทุกครั้งที่เราเจอโวหารแบบเนี้ยต่อมตรรกะของเราอ่ะมันจะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็จะกำซาบสุนทรียะทางภาษาโดยตัดโหมดของลอจิกหรือเหตุผลออก แล้วเราก็จะรับมาโดยระบบอัตโนมัติว่าคนนี้ต้องเป็นคนดีแน่ๆเลยคนนี้ต้องมีอุดมการณ์แน่ๆเลยเพราะเขาพูดคำว่าปกป้องรักษาศรัทธาประชาชนต่อประชาธิปไตยแต่ถ้าเราอะปิดโหมดโวหารนะแล้วเอาโหมดลอจิกเชิงไวยากรณ์ภาษามาจับอะเราจะงงตาแตกเหมือนแขกนี่แหละว่าปกป้องรักษาศรัทธาประชาชนต่อประชาธิปไตยเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าอะไรปกป้องศรัทธาประชาชนศรัทธาประชาชนแปลว่าอะไรอ่ะ ศรัทธาของหรือเปล่าตกคำว่าของไหม นี่ศรัทธาประชาชนต่อประชาชน faith of people faith to democracy ไปจากภาษาอังกฤษมาไง face to อ๋อ ถูกป่ะ ไม่แต่คำมันเหมือนคำขวัญยุคอะไรสักอย่างยุคแบบคุณผู้ชมคะในสังคมประชาธิปไตยอะค่ะประชาชนไม่ต้องมีศรัทธาต่อประชาธิปไตยเพราะประชาธิปไตยอะเป็นวิถีชีวิตมันเป็น default mode หมายความว่าเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยอะประชาธิปไตยอะคือสิ่งสามัญที่ควรจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยความศรัทธาเพราะว่าประชาธิปไตยไม่ใช่พระเจ้าประชาธิปไตยไม่ใช่โลกเหนือจริงประชาธิปไตยไม่ใช่เขาพระสุเมรุประชาธิปไตยไม่ใช่มัคคนาลีผลประชาธิปไตยไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประชาธิปไตยไม่ใช่โลกหลังความตายเวลาที่เราพูดว่าเรามีศรัทธาต่ออะไรอ่ะสิ่งนั้นน่ะต้องเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ในเชิงประจักษ์และมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อเช่นโลกหลังความตาย พระเจ้าเนี้ยคือเราจำเป็นต้องมีศรัทธาต่อพระเจ้าเพราะไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าคุณผู้ชมนึกออกปะแต่ประชาธิปไตยอ่ะมันเป็นสิ่งที่มีอยู่จับต้องได้ไปเลือกตั้งมีคูหามีนายกตัวเป็นเดินทำงานให้เราเห็นทุกวันเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยเป็น daily life เป็นชีวิตประจำวันไม่ต้องมีความศรัทธาไม่ต้องจุดธูปถึงมันเนาะไม่ต้องมีความศรัทธาคือแค่พูดว่ามีความศรัทธาสิ่งเนี้ยก็ผิดในเชิงลอจิกเพราะฉะนั้นคุณเทงอ่ะกำลังพูดว่าประชาธิปไตยเป็นกอดเป็นนามธรรมเป็นบัญญัติสิบประการเป็นโลกแบบพระเจ้าจะพิพากษาเราเป็นโลกหลังความตายที่ทุกคนจะเข้าสู่การพิพากษาของพระผู้เป็นเจ้าเราจะต้องดำรงตนต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้เป็นเจ้า อันเนี้ยมันต้องอาศัยความศรัทธาแต่ประชาธิปไตยอะค่ะเวลาไปเลือกตั้งไม่ใช่เขาให้ไปเลือกตั้งมึงไป 20% กูหามชเขตเลือกตั้งมชไป 20%ไม่ต้องไปเลือกตั้งแล้วระบบมันก็ดำเนินตามคันลองของมันกระบวนการของมันแล้วนักการเมืองอ่ะไม่ต้องมาดำรงตนอะไรค่ะ เพราะว่านักการเมืองเป็นตัวแทนของดิฉันนักการเมืองเรปพิเซนต์ดิฉันไม่ใช่คนดีนักการเมืองก็ไม่เป็นคนดีแค่นั้นเองดิฉันจะเป็นคนสวนทำกับข้าวจะพูดอย่างแค่ไหนนักการเมืองต้องเป็นในทุกรูปแบบถูกป่ะนักการเมืองไม่ต้องมาเป็นโรลโมเดลให้ประชาชนไม่ได้เป็นโรลโมเดลในยังไงจะเป็นโรลนักการเมือง
อย่าไม่ต้องมาเป็นแบบอย่างค่ะดิฉันมีสมองดิฉันคิดเองได้ไม่ต้องมาเป็นตัวอย่างการใช้ชีวิตให้ดิฉันจะไม่ดูหนังโป๊อย่างนี้เหรอจะเป็นแบบอย่างที่ดีทำอะไรเป็นแบบอย่างที่ดี มี นี่ ความต้องการทางเพศ เป็นแบบอย่างที่ดีเลยไปขยันประหยัดมัธยัสถ์อดทน ไม่เข้าสถานบันเทิง ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่มั่วสุมทางเพศอะไรอย่างนี้เหรอก็ได้แหละดูทำทุกอย่างนะ ดังนั้นมันเลยเป็นผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องเดียวกันกับที่เราคุยกันในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคือว่าสัปยสถานใช่ไหมเราพูดเรื่องเดียวกันเลย วิธีคิดเรื่องสัปยสถานก็คือสร้างสถานอันสบายขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนดำรงตนครองตัวครองตนใช่ไหมผมเลยคิดว่าอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่เวลาคุณวิพากษ์วิจารณ์อะไรอ่ะฝ่ายค้านหรือการตรวจสอบเรื่องงบอ่ะมันเป็นการตรวจสอบปลายทางหมายถึงว่าโอเคมันไม่ฟังก์ชันเรื่องการใช้งบเลยก็จริงแต่ในเชิงความคิดอ่ะในเชิงตรรกะผมว่ามันเป็นความคิดแบบเดิมที่คุณเฮงต้องออกมาบอกว่าทุกคนต้องพยายามดำรงตนนะเป็นเพราะว่าหลักคิดเดิมเชื่อว่า Who the hell you think you are แกเป็นใครเหรอ ไม่แต่ผมคิดว่ามันก็มีฐานความคิดว่านักการเมืองชั่วหรือเปล่าใช่ป่ะคือมันเป็นอคติแบบนั้นไหมว่านักการเมืองทุกคนเป็นคนชั่วดังนั้นทุกคนต้องกล่อมเกลาและขัดเกลา แล้วถามว่า จะเป็น แล้วนักการเมืองของพรรคคุณเนี่ยเป็นต้นแบบได้เลยจริงถามหน่อย แล้วผมสงสัยเหมือนกันว่าคำว่าดำรงตนคนที่คิดว่าพี่แขกเคยใช้ชีวิตโดยคิดว่าฉันจะเป็นตัวอย่างให้กับสังคมนี้หรือไม่เขาจะว่าคือมันหลงตัวเองมากเลยนะในแง่นะและอีกอย่างครับท่านผู้ชมเวลาที่คนชอบพูดแบบนี้บางทีฉันเรียนรู้อะไรต่างๆแล้วก็มาสอนคนอื่นต่อใช่ไหมผมสงสัยว่าแน่ใจได้ไงว่าเป็นตัวอย่างไม่ใช่อุทาหรณ์นะคืออย่างนี้เวลาที่คุณเป็นนักการเมืองเราพูดถึงกรณีลูกพีชก็ได้มันมีข้อควรระวังนึกออกปะเพราะว่าคุณอยู่ในสถานะที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกลงโทษจากสังคมสังคมจับจ้องคุณอยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องประโยชน์สาธารณะกับการใช้ความยุติธรรมหลายมาตรฐานแค่นั้นเลยค่ะข้อควรระวังของการเป็นนักการเมืองก็คือคุณไปเบ่งหรือเปล่าคุณไปใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการได้อภิสิทธิ์มากกว่าประชาชนคนธรรมดาหรือเปล่าและถ้าคุณทำปุ๊บคุณจะซวยแค่นั้นเลยคุณจะซวยเพราะอะไรสมัยนี้ทุกคนมีกล้องถ้าไปทำแล้วคุณจะทำให้พรรคเสียคะแนนนิยมทั้งหมดเนี่ยการพยายามทำตัวให้ดีมันเป็นเรื่องผลประโยชน์เพราะคุณไม่อยากสูญเสียความนิยมเพราะคุณไม่อยากแพ้เลือกตั้งพูดอย่างเงี้ยมันดีกว่าครองตัวครองตนแล้วพยายามจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนไหมเพราะว่ากูเป็นคนดีเพราะกูไม่อยากสอบตกฉันจะเป็นนักการเมืองที่ดีเพราะฉันอยากประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งเพราะฉันวันหนึ่งฉันอยากเป็นรัฐมนตรีวันหนึ่งฉันอยากเป็นนายกวันหนึ่งฉันอยากได้จดจำถูกจารึกไว้ว่าฉันเป็นนักการเมืองที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมอันนี้มันเป็นตัณหา มันเป็นตัณหาของเราในฐานะนักการเมืองมีตัณหาเรื่องอะไรมีตัณหาว่าฉันอยากถูกจดจารึกถูกจดจำว่าฉันทำอะไรที่ดีๆแก่สังคมบ้างสิ่งนี้ก็เป็นตัณหาอย่างหนึ่งนะเข้าใจไหมณัฐพงศ์พี่ไข่คิดว่าณัฐพงศ์เป็นคนที่ต้องไปอ่านหนังสือใหม่อ่ะใช่แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเพราะเมื่อผมอ่านเว็บแรกนะพี่แขกในฐานะคนที่เรียนวรรณกรรมแล้วรู้สึกว่าทำไมสำนวนมันกลับไปเป็นแบบ20 ปีก่อนอีกแล้วอะแม้ว่ามันถูกพูดโดยปีคนรุ่นใหม่ปี2560แล้วถูกเขียนใน Facebook อ่ะใช่ไหมพี่แขกอันนี้มันแทบจะเหมือนกับบทความในสมัยก่อนคือซึ่งอย่างที่พี่แขกว่าคือสมัยก่อนสำนวนมันจะแบบอยากจะพูดคำใหญ่ๆเอามาต่อกันแล้วก็รู้สึกว่าฉันได้เข้าใจโลกใบนี้แล้วฉันกำลังทำอะไรไม่ลองไปดูในสิ่งที่เขาโพสต์แต่ว่า นักการเมืองสัญญาอะไรไว้ต้องทำแบบนั้นทำอย่างไรให้ประชาชนมั่นใจว่าเมื่อเข้าสู่อำนาจการเมืองแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนักการเมืองต้องเป็นปากเป็นเสียงต่อสู้เรียกร้องให้ประชาชนทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมให้คำมั่นสัญญาเช่นกันวันนี้ผมจึงไม่ได้เรียกร้องอะไรมากกว่าการดำรงตนให้เป็นแบบอย่างและปกป้องเชิดชูศรัทธาของประชาชนต่อระบอบประชาธิปไตยให้ดำรงอยู่ต่อไป อนุสาวรีย์ต้องเข้าแล้วครับพรุ่งนี้ทำอนุสาวรีย์เทงหน้าพักเลยขณะที่นักการเมืองอย่างแพทองทานไม่ดีหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าที่ไปไลฟ์ไปขายทุเรียนใช่เป็นอย่างนี้ไม่ดีไหมเลยชวนท่านผู้ชมคุยนะแล้วก็ใช้กรรไกรตัดทุเรียนไม่ดีตัดไม่เป็นอ่ะมันพูดไม่เป็นสิลูกคุณหนู
มีแต่คนแกะทุเรียนมาให้ฉันกินนะถูกป่ะถ้าเคยแกะไปที่ไหนล่ะ ใช่ครับก็คือเมื่อกี้สารต่อจากข่าวที่มีนักการเมืองจากอีกฝั่งหนึ่งไปเสนอเรื่องช้างป่าเราก็คือเป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่ทีนี้ก็เลยจะชวนคุยเหมือนกันท่านผู้ชมว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณการที่นายกรัฐมนตรีไปทำเรื่องแบบนี้เป็นนักการเมืองที่ดีไหมดีหรือยังเพราะว่าหลายคนนะเอาจริงๆเอาแค่เพื่อนผมก็บอกว่าโอ้ยฉันมีนายกเป็นอินฟลูหรอมันเป็นอินฟลูก็ดีไม่พูดถึงว่าเนาะแล้วก็เป็นอินฟูเขามาก่อนแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยแพรทองเนี่ยมาดามแพรเนี่ย แล้วมันขัดกับหลักการประชาธิปไตยยังไงเหรอคะการมีนายกเป็นอินฟลูอ่ะนี่ด้อยค่ากะหรี่ไม่พอไปด้อยค่าอินฟลูอีกนะก่อนหน้านี้ไปเรียกอะไรนะกะหรี่การเมืองแล้วตอนนี้ก็แบบอินฟลูไม่ดีอีกตอนนี้ก็ดูถูกอาชีพอินฟลูอีกนะซึ่งจริงๆผมเข้าใจว่าประเด็นเรื่องผลไม้อ่ะมันเป็นอเจนดาที่เหมือนท่านนายกพูดถึงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผลผลิตมันออกมาเยอะ 15% แล้วก็ดังนั้นเนี่ยรวมไปถึงการส่งออกของเราอ่ะก็เริ่มมีปัญหาใช่ไหมตัวทุเรียนเองอ่ะมีปัญหาเรื่องสาร BY2 เนาะก็ถูกชะลอการนำเข้าแล้วก็ติดอยู่ที่ด่านนานทำให้ทุเรียนเน่าเสียพวกผลไม้มันมีความเปราะบางในแง่นี้ใช่ไหมครับคือผ่านด่านไม่ได้แล้วก็ทำให้เสื่อมคุณภาพคือส่วนตัวผมพอฟังว่านายกไปขายทุเรียนก็ดีเพราะว่าเอาแค่เฉพาะตลาดทุเรียนอย่างเดียวอ่ะ100,000 ล้านนะเฉพาะของจีนอ่ะคือมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรอ่ะใช่ไหมแล้วก็เป็นประเด็นที่สำคัญคือมองในแง่นี้นะพี่เก๋เราอ่ะคุณมะเหมี่ยวอ่ะเป็นคนเมืองจันทร์เนาะนะมะเหมี่ยวจะมาพูดหรือเพื่อนคนเมืองจันทร์เราหลายคนน่ะจะมาพูดเยอะมากเลยว่าเฮ้ยปัญหาทุเรียนเนี่ยมันซับซ้อนมากเลยที่ระยองเรื่องจันทร์เรื่องลงจีนเรื่องอะไรต่อที่อะไรเรื่องการใช้สารเคมีมันบางทีมันไม่ใช่แบบที่เราอ่านข่าวด้วยนะเขาบอกว่าอย่างกรณีสารที่เจอที่เราถูกลอยแพไว้BY2 เนี่ยคือมันเป็นกล่องที่ส่งมาจากจีนด้วยนะสวมสิทธิ์นะครับเป็นไม่แล้วสารนะมันไปเจอที่กล่องนะมันไม่ได้เจอที่ทุเรียนคือเราไม่รู้ความซับซ้อนของอุตสาหกรรมทุเรียนทีนี้ประชาชนน่ะเขาอะไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าว่าถ้าตัวเป็นของนายกอะไปยืนอยู่ท่ามกลางชาวสวนแล้วให้ตัวแทนชาวสวนอะไปพูดแบบปากกับหูอะคือแค่นั้นอะเขารู้สึกว่าเขามั่นใจว่าปัญหาบางอย่างของเขาอ่ะมันถึงตัวนายกจริงๆแล้วตัวนายกอ่ะเวลาไปเจอเจ้าของปัญหามันส่งพลังงานกันได้ไงพี่เก๋มันเห็นแววตามันได้ฟังจากปากไม่งั้นน่ะก็คือชาวสวนบอกสสบอกข้าราชการบอกรัฐมนตรีกว่ามันจะกั่นกองไปถึงหูนายกเราไม่รู้ว่าแรงสารไปแค่ไหน energy มันหายไประหว่างทางไปตั้งเยอะเพราะฉะนั้นสมมุตินะคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขมากหรือน้อยแค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันเป็นความอุ่นใจว่าเฮ้ยนายกแคร์ว่ะเขาแคร์มากพอที่เขาจะมายืนอยู่ตรงนี้ด้วยตัวเขาเองใช่แล้วผมก็เห็นเหมือนมีสเตตัสซึ่งเป็นแบบชาวผู้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับทุเรียนนี่แหละก็บอกว่าเนี่ยมาก็ดีรู้สึกดีอย่างที่พี่แขกว่าเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยคนอื่นที่แสดงความคิดเห็นเยอะแยะทั้งหลายเนี่ยถ้ามาช่วยก็ยินดีที่จะให้เข้ามาช่วยเข้าใจไหมและอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าเวลาที่เรามีตรรกะแบบว่าทำไมทำสิ่งนี้ไม่ทำสิ่งนั้นทำสิ่งนั้นไม่ทำสิ่งนี้มันเหมือนมันเป็นการพูดที่มันไม่มีวันจบวันสิ้นอ่ะใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องไลฟ์เนี่ยผมคิดว่ามีประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าในการรับฟังความเห็นนะครับผู้ประกอบการเป็นคนบอกนะว่าผู้ประกอบการอยากให้โปรโมททุเรียนไทยและผลไม้ชนิดอื่นในประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศจีนโดยการนำอินฟลูเอนเซอร์ที่ชาวจีนชื่นชอบเช่นลิซ่าเนี่ยมาช่วยโปรโมทผลไม้ไทยไปยังผู้บริโภคชาวจีนโดยตรงซึ่งจะเป็นผลดีต่อผลไม้ไทยโดยในภาพรวมอย่างยิ่งใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนกับการรับแนวคิดต่อว่าโอเคทำสิ่งนี้ก็ทำได้นะและอันที่จริงเมื่อกี้พอเราพูดกันว่าเราทุกคนเห็นภาพนายกตัดนะว่าจะตัดไม่สวยหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งนั้นมันก็เป็น PR แล้วอะใช่ไหมคือหมายถึงว่าเราทุกคนก็มีความสนใจกลับไปยังตลาดผลไม้ไทยว่ามันกำลังแมทเทอร์มันกำลังจะมีประเด็นอยู่ในตอนนี้อยู่แล้วคือเอาแค่นี้มันก็เป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยแค่บอกว่าแค่จับกันไกลแบบอย่างเงี้ยก็โดนวิจารณ์แล้วถามว่าคุณแขกไปตัดทุเรียนเป็นไหมนะคืออย่างน้อยได้ไปอย่างน้อยได้ไปสัมผัสอย่างน้อยได้ไปเห็นชาวบ้านได้ไปรับฟังความคิดเห็นมีสสมาอยู่ใกล้ชิดแลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกันตรงนี้สำคัญกว่าอีกไลฟ์เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนี่แบบไปกันใหญ่เลยนะคุณเท้งบอกว่าไม่ต้องมาไลฟ์ขายเราไปเปิดตลาดเปิดตลาดเขาก็เปิดอยู่แต่ว่าไอตัวกระแสการไลฟ์เนี่ยคล้ายๆว่าผมเข้าใจว่าจะเป็นการไลฟ์ของกลุ่มที่เรียกว่า Young Smart Farmer นะคือผมคิดว่ามันก็เป็นกระบวนการหนึ่งของการทำธุรกิจอะของการเติบโตขึ้นของไม่อันนี้เป็นสิ่งที่กรมพัฒนาชุมชนน่ะเขาไปส่งเสริมอยู่แล้วพี่แขกยังเคยไปเป็นวิทยากรเลยก็คือเป็นวิทยากร
ให้ชาวสวนเกษตรกรนะคะมีแพลตฟอร์มของออนไลน์ของตัวเอง เช่น IG Facebook แล้วก็ฝึกไลฟ์ขายของ ใช่ แล้วเอานายกไปไลฟ์อ่ะ สนุ ก็ กดี เพื่อ ทำไม เป็น อะ กิมมิคของโปรเจกต์ที่จะทำให้คนน่ะเข้าสู่วงการการไลฟ์ขายของ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ร่วมมือระหว่างกรมการพัฒนาชุมชนกับกระทรวงดีจะได้ไหมที่เขาจะลงไปยังพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ฝึกให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจงานออนไลน์เพิ่มมากขึ้น อันนี้นายกไม่ได้ไลฟ์บน IG แพรทองทานนะฮะ เข้าไปเป็นผู้เล่นหนึ่ง เป็นเกสคนหนึ่งเหมือนกับว่าเป็นชาวบ้านอยู่แล้วก็เชิญคุณแขกไปช่วยขาย แล้วถ้าเราเป็นชาวบ้านเราไลฟ์ขายของแล้วมีนายกมาช่วยเราไลฟ์เราชอบเราล่ะเราก็ชอบดิใช่ไหม แล้วมันเป็นไปได้เลยนะ สมมติถ้านายกเข้าไลฟ์แล้วอะจากแบบคนดูเป็นร้อยคนหลักร้อยหลักสิบคนอะผมว่ามันขึ้นไปเป็นหมื่นเป็นแสนได้เลย นี่ นะ พี่แขกยังอยากให้นายกแพทองทานไปช่วยเกษตรกรไลฟ์ขายของให้ครบทั่วทุกจังหวัดเลยอะ ใช่ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ใช้เวลา5 นาที 10 นาที เดินเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันตลกตรงที่ว่าเราอะอย่างที่บอกมาจริงเหมือนเรื่องเมื่อกี้แหละว่าเราก้าวมาสู่โลกที่มันไปไหนแล้วใช่ไหมนายกรัฐมนตรีอยากจะทำอะไรก็ทำผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมืองอยากทำอะไรก็ทำแล้วถ้าไปกลับมามันมีปัญหาเรื่องนี้สมมติว่าถ้าคิดในเชิงของชั่วโมงการทำงานเข้าไลฟ์20 นาทีอย่างเงี้ยแล้วก็ออกก็แค่นั้นเองใช่ป่ะคือมันไม่ได้รบกวนอะไรหรือ ก็ มันไม่ นา ได้ ยก นำพา ไม่ ไป ใช่ สู่อะ สิ่ ไร งศักดิ์สิทธิ์นะไม่ต้องมีความศรัทธา แล้วก็อยากพูดนิดนึงคือจริงๆเข้าไปอ่ะคือในเนื้อข่าวก็พูดถึงหลายเรื่องนะคือนายกรัฐมนตรีก็รับฟังปัญหาและนายกก็พูดเรื่อง R&D นะพูดเรื่องว่าเดี๋ยวเนี่ยรัฐพัฒนาการวิจัยเนี่ยพัฒนา Product อะไรพวกเนี้ยก็จะต้องทำต่อเรื่องโลจิสติกเรื่องการคมนาคมเส้นทางการขนส่งทำยังไงให้มันดีทำยังไงให้ผ่านด่านศุลกากรที่ดีได้ให้ทันเวลาได้ผลไม้ไม่เสียคือมันมีการคุยในเชิงรัฐอะในการจัดการในระดับรัฐอะทำอยู่แล้วเนาะไม่ต้องห่วง ทีนี้นัทพงศ์เสนอว่ารัฐบาลน่ะควรจะไปเปิดตลาดอินเดีย เพราะประชากรเยอะบริโภคผลไม้รสจัดหาทางเลือกใหม่ๆ เป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้เป็นการคลองตัวคลองตนอย่างหนึ่งของนักการเมือง เป็น ไหม โรโมเดลว่าต้องค้านตลอด ไม่ใช่ผมข้องใจอย่างนี้ อะไรคือวัฒนธรรมของการที่คุณจ่อไมค์แล้วคุณต้องพูดทุกเรื่องอ่ะเข้าใจป่ะคือในฐานะผู้นำฝ่ายค้านมีความเข้าใจเรื่องตลาดผลไม้มีความเข้าใจเรื่องตลาดทุเรียนโดยที่พร้อมที่จะตอบกับทุกๆเรื่อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หรออะไร เขา เงี้ย บอกว่าขอบคุณคุณนัทพงศ์มากค่ะ มันเป็นแขกเกิดมาแขกไม่เคยฟังคำแนะนำอะไรที่อัจฉริยะขนาดนี้เลยค่ะขอบคุณมากจริงๆฉลาดมากเก่งมากจีเนียสมากบริเลียนมากทางออกของการเปิดตลาดอินเดียว้าวมากเลยค่ะคิดไม่ได้เลยค่ะคิดไม่ได้เลยจริงๆถ้าคุณเทงไม่พูดเนี่ยคิดไม่ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ไปต่อดีกว่านะครับ คราวนี้มีคนสงสัยคุณแขกว่าทำไมอย่างเมืองต่างๆเนี่ยเขาไม่ค่อยปลูกผลไม้กันในเมืองปลูกแต่ดอกไม้อะทำไมอะ พวกต้นไม้ต่างๆก็จะเป็นเหมือนไม้งามหรือไม้ให้ร่มเงา หรือว่าเป็นไม้ที่โตเร็วตัดแต่งง่ายไม่ร่วงไม่หล่นใช่ไหมครับก็เลยพอเราพูดกันเรื่องผลไม้ผมก็เลยคิดไอเดียไม่ที่ไอเดียหรอกแต่ว่าก็เลยอยากชวนคิดว่ามันมีกระแสที่เรียกว่า urban orchard ก็คือว่าเฮ้ยอย่างที่พี่เก๋ว่าแหละว่าทำไมเมืองเราถึงไม่ปลูกไม้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยที่มันให้ผลด้วยถึงเวลาแล้วเนี่ยกระแสเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะก็กำลังมาเพราะว่าเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ผลิตอาหารไม่ได้ใช่ไหมครับหลายประเทศเนี่ยก็เลยบอกว่าทำไมเราไม่ปลูกผลไม้ด้วยนะซึ่งถ้าเราไปในต่างประเทศในบางที่เนี่ยถ้ายุโรปอย่างเงี้ยเราจะเจอบางทีมันจะมีต้นพวกแอปเปิลหรือต้นส้มเนี่ยอยู่ในพื้นที่เมืองด้วยเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์เมืองการออกแบบพืชพันธุ์ของเมือง จะเล่าอย่างนี้เคยเสนอเหมือนกันเคยเสนอว่าแบบอย่างต้นมะขามอะเราจะเห็นชาวบ้านอะที่ในกรุงเทพด้วยนะไปตัดกิ่งแล้วเอายอดมะขามมากินแต่ว่าในแง่ของการบริหารจัดการมันยากมากเลยค่ะสมมุติว่าเราปลูกขนุนร่วงแล้วก็เน่าร่วงเน่าแมลงวันหรืออย่างเชียงใหม่เนี้ยต้นลำไยอ่ะพี่เก่งแมลงวันสุด3เวลามีคนไปเก็บจะมีการทะเลาะกันทำไมเธอเก็บได้ทำไมฉันเก็บไม่ได้ลูกเนี่ยฉันเล็งไว้เมื่อวานแล้ววันนี้มีคนอื่นแล้วก็เกิดข้อพิพาทในละแวกบ้านค่ะเพราะว่ามันเป็นของกลางด้วยไงมันเป็นสมมติว่ากทมปลูกอ่ะสมมติว่ากทมปลูกในซอยอ่ะแล้วพี่ก็ไปเล็งแล้วนะเนี่ยขนุนลูกเนี่ยพรุ่งนี้ฉันจะมาเก็บไอ้คนข้างบ้านตัดหน้าเดี๋ยวเหมือนนี่ไปทะเลาะกันเหมือนพระมหาชนกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต้นมะม่วงหนึ่งต้นแต่ทีนี้ก็เลยจะชวนไปดูโมเดลของเมืองเหมือนกันเพราะว่าหลายประเทศก็เลยทำจริงอย่างฟิลาเดลเฟียเนี้ยใช้วิธีการเดียวกันครับชื่อฟิลาเดลเฟียออร์ชาร์ดโปรเจกต์ก็คือแต่พวกเนี้ยเขาจะใช้คล้ายๆว่าเป็นองค์กรส่วนกลางแล้วก็
ชวนหมายถึงว่าเทรนคนด้วย แล้วก็เปิดพื้นที่ด้วยอย่างเช่นว่าสมมติว่าหน้า NBT มีพื้นที่ว่างๆก็เทรนพวกเราเข้าไปดูแลไปปลูกไปดูแลไปตัดแต่ง แล้วก็รับหน้าที่ดูแลนั้นเป็นอาสาสมัครแล้วก็นั้นพวกนั้นออกไปแล้วก็ให้สิ่งนี้เป็นสินทรัพย์ส่วนกลางดังนั้นคือมีระบบบางอย่างขึ้นมาไม่ได้เป็นสาธารณะ 100% แบบอย่างนั้นว่าใครจะเดินไปดูแลหรือเดินไปตัดหรือเดินไปใช้งานอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่า ก็เหมือนกับว่าช่วยกันดูแลแล้วก็ถึงเวลาก็ เป็นคอมมูนอล เก็บเกี่ยวร่วมกันแล้วมาแบ่งผลประโยชน์มาแบ่งผลไม้กัน sharing economy ใช่เป็นคอมมูนอลเป็นพื้นที่เป็นส่วนกลางนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งฟิลาเดลเฟียเนี่ยก็ทำแล้วก็มีหลายประเทศมากที่พยายามทำแบบนี้แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะมันต้องมีการตั้งองค์กรบางอย่างขึ้นมามีการฝึกอบรมมีการรับผิดชอบมีหน้าที่ในการดูแลคือรัฐเองก็ดูแลได้ไม่ไหวจริงๆคืออย่างที่พี่แขกว่าแหละว่าเรื่องพวกไม้ผลอะไรพวกเนี้ยนะฮะแล้วอย่างหนึ่งคือพูดตรงๆคือพอเป็นไม้ผลน่ะมันมีความหนักแล้วรถวิ่งผ่านน่ะมันตกใส่รถขึ้นมาก็เป็นเรื่องกันอีกอ่ะคือตัวขนุนตกใส่รถอะไรเงี้ยสาเกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะแต่ว่าขอพูดเรื่องข้อดีนึงคือบางทีอันนี้บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเฮ้ยเมืองอาจจะคิดหมายถึงว่าจินตนาการภาพหรือฟังก์ชันของพืชพันธุ์ต่างๆในเมืองไว้แบบนั้นใช่ไหมเราไม่ได้มองถึงภาระหรือการบริหารจัดการในแง่นั้นแต่ว่าพวกโครงการพวกนี้มันก็พยายามที่จะคิดใหม่ในเชิงเมืองอะเนาะว่าพืชในมันมีอยู่แล้วมันอาจจะนำไปสู่ข้อดีเลยบ้างแล้วมันก็มีงานศึกษาเลยนะพี่แขกว่าเมื่อไอ้การมีผลไม้ส่วนกลางเนี้ยมันส่งผลเชิงบวกกับเมืองด้วยหมายถึงว่าคนส่วนผลกับต้นทุนทางสังคมของประชาชนนะว่าคนพวกนี้ก็จะเข้าถึงความมั่นคงทางอาหารมากขึ้นแล้วก็มีความรู้เรื่องพืชมากขึ้นอันนี้งานศึกษาพบเลยว่าก็จะเข้าใจว่าพืชพันธุ์ที่มันกินได้อะไรเงี้ยพอมันมาเกี่ยวกับชีวิตเรามากขึ้นอ่ะคนก็จะมีความรู้เกี่ยวกับอาหารน่ะในตัวเองมากขึ้นและในขณะเดียวกันก็จะรู้สึกว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจรัฐมากขึ้นในบางงานศึกษาเนี่ยอย่างเช่นเมืองหนึ่งที่แคนาดาเนี่ยทดลองเปลี่ยนต้นไม้ส่วนหนึ่งของสวนไม้ใหญ่ประมาณ 5% เท่านั้นเองกลายเป็นต้นแอปเปิลแล้วปรากฏเขาพบว่าคนเนี่ย 20% ที่อยู่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับในเชิงรายได้เนี่ยก็เลยเข้าถึงผลไม้ได้ในตามชีวิตประจำวันตามที่ต้องการคือมีผลไม้กินตามเบสไลน์ที่ต้องการด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ก็อยากจะชวนคุยนะว่ามันจะเวิร์กไหมอะไรอย่างเงี้ยเราในสังคมไม่แต่อีกมุมหนึ่งหรือว่าเมืองต้องคุยกับประชาชนว่ามาปลูกผลไม้แบบนี้กันไหมเพราะอย่างบางเมืองในญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราขับรถไปผมไปบางหน้านะเปิดทุกบ้านปลูกลูกพลับกันหมดเลยมันก็เป็นลูกพลับสวยงามอย่างเงี้ยแล้วก็ต่างคนแต่นี่คือในพื้นที่ของตนเองปลูกในบ้านตัวเองหรือว่าเมืองส่งพันธุ์ให้ด้วยใช่คืออย่างกรณีของฟิลาเดลเฟียก็จะอย่างนั้นแหละก็คือมีอุปกรณ์ให้มีเมล็ดพันธุ์ให้แล้วก็จริงๆเมืองก็ต้องเป็นผู้กำหนดทิศทางในการปลูกด้วยหมายถึงว่าไม่ใช่ว่านึกจะปลูกอะไรก็ปลูกแต่ว่าอาจจะต้องตอบสนองกับโจทย์ตอบสนองกับความต้องการด้วยโดนด่าว่ารัดครอบงำอีกแต่ว่าไปพูดถึงฉันจะปลูกต้นอะไรไม่ต้องไปยุ่งกับฉันได้ไหมพูดถึงเรื่องเขาเรียกอะไรขนุนจริงๆพวกขนุนพวกมะขามเนี่ยก็ดูเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์เมืองมาเนาะแล้วสักพักหนึ่งก็มันน่าจะหายน่าจะตายไปหมดเลยใช่เมื่อก่อนตอนเด็กเราจะมีร่องรอยของผีขนุนใช่แล้วในช่วงในแถวคลองใช่แล้วก็แถวอะไรนะตรงนั้นนะคลองหลอดใช่แล้วก็รอบสนามหลวงที่ตอนนี้กำลังมีงานอยู่เขาก็เคยมีพวกพืชพวกนี้อยู่เป็นค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่ญี่ปุ่นเป็นไงพี่แขกหมายถึงว่าพวกอาหารพวกนี้คือพอมันมีแล้วอ่ะในเชิงของการใช้ชีวิตแล้วคนไปเก็บกินคิดว่าของญี่ปุ่นน่ะจะเหมือนยุโรปคือมีเขาเรียกว่า edible glasses movement คือคนไทยอ่ะจะงงว่าหญ้าที่กินได้อ่ะเพราะว่าเราอ่ะมีชีวิตอยู่กับหญ้าที่กินได้อยู่แล้วเป็นปกติสำหรับคนไทยเพราะว่าเราไปเก็บพวกแบบใบบัวบกอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันคือหญ้าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ว่าในยุโรปหรือว่าในญี่ปุ่นหรือแม้แต่ในอเมริกาองค์ความรู้เหล่านี้ที่ดูว่าวัชพืชไหนที่กินได้มันหายไปเพราะฉะนั้นอย่างในญี่ปุ่นน่ะรัฐเทศบาลจะทำคู่มือเลยค่ะว่าถ้าเราไปเดินเทรลในภูเขานี้ในเดือนอย่างเดือนพฤษภาคมอะค่ะก็จะมีผักไอเนี้ยผักขาวตองอ่ะเป็นหญ้าเป็นวัชพืชที่ขึ้นอยู่ตามภูเขาลำห้วยอ่ะเขาก็จะบอกว่าไอใบต้นนี้นะกลิ่นอย่างนี้นะคุณเก็บมาทำชาหรือมาทำอาหารได้จะมีเห็ดมีวัชพืชอะไรที่กินได้บ้างหรือแม้กระทั่งผักกูดอ่ะ
เขาก็จะของพวกเนี้ยเป็นวัชพืชที่ขึ้นอยู่หรือผักหนามอย่างเงี้ยมีใครรู้จักผักหนามไหมคะมันจะเป็นวัชพืชที่ขึ้นตามลำห้วย แล้วก็ไปเก็บมากิน แล้วมันก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารขึ้นมาอีกแบบหนึ่งก็คือรื้อฟื้นองค์ความรู้เก่าว่าสมัยก่อนน่ะคนเราก็เก็บผักเก็บหญ้ากินนะแต่สมัยนี้เราไปใช้ชีวิตในซุปเปอร์มาร์เก็ต processed food ด้วยเราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีวัชพืชที่ขึ้นเองตามธรรมชาติและเป็นอาหารได้ แล้วมันจะไปพร้อมๆกับการเดินเทรลการเดินป่าการรักษาสิ่งแวดล้อม ใช่ เนี้ยแต่ว่าของเราอ่ะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นวิถีชีวิตคนจน การเดินหาผักเก็บผักกินกับลาบกับน้ำพริกอะเป็นวิถีชีวิตของจะเดินไปลำคลองเก็บผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีกระแสคล้ายๆกันเรียกว่า urban foraging ก็คือนี่แหละคือการมองเห็นป่าในฐานะพื้นที่ของที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติแล้วต้องแบบนี้ไม่ต้องเข้าป่านะอยู่ในเมืองอยู่ในเขตเมืองนี่แหละริมถนนอะไรเงี้ยเหมือนเช่นในอเมริกาบางคนเนี่ยไปเรียนแล้วก็นี่ตำลึงนี่หว่าก็เก็บตำลึงมาต้มเพราะไม่มีตำลึงขายไงฮะซึ่งผมว่าเอฟเฟกต์เหมือนว่าผลอันนี้มันก็น่าสนใจนะทั้งในแง่ของความมั่นคงทางอาหารที่เราเข้าถึงพืชมากขึ้นซึ่งจริงๆบางทีมันเป็นสิ่งที่แพงเนาะเดี๋ยวนี้พวกผักอะไรพวกนี้คือการได้ถึงการเข้าถึงไฟเบอร์อะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แพงแล้วก็อีกเรื่องนึงมันทำให้เราเข้าใจพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยมากขึ้นหมายถึงว่าภูมิทัศน์ของเมืองที่มันอยู่รอบตัวเราครับเมื่อก่อนนี้คือคอนเซปต์เรื่องทั้ง urban fruit ผลไม้ของเมืองการออกไปแสวงหาวัตถุดิบในเมืองอย่างเงี้ยมันส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของกระแสว่าจะเชื่อมโยงคนเข้ากับบริบทเมืองยังไงไม่รู้สึกห่างเหินอะไรเงี้ยครับผมพี่เก๋ได้ดูไหมเมียฝรั่งคนไทยอ่ะคอนเทนต์อ่ะไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งตากระเทียมตาแล้วพี่ไข่คิดว่าผู้หญิงไทยที่ไปอยู่เมืองนอกอ่ะน่าจะสามารถเป็นผู้นำ movement ของ edible glasses ได้จะพัฒนาหยิบนู่นหยิบนี่มากินได้ทุกอย่างเลยนะครับในภาพที่ใหญ่ขึ้นมากว่านั้นอีกนิดนึงครับผมว่ามันจะเกี่ยวกับอันนี้ด้วยพื้นที่รกร้างแนวคิดเรื่องพื้นที่รกร้างซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องข้อกฎหมายที่เขากำลังดีเบตกันอยู่นะว่าสุดท้ายแล้วมันเก็บภาษีเพิ่มขึ้นสุดท้ายกลายเป็นทำให้มันเปลี่ยนอะไรเงี้ยคือก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งว่าจริงๆพื้นที่เมืองเนี่ยพื้นที่พวกนี้มันอาจจะส่งผลเชิงบวกกับทั้งกับคนทั้งกับสังคมแล้วก็ทั้งกับระบบนิเวศด้วยอะไรเงี้ยความรกร้างพวกนี้อาจจะไม่นับเรื่องงูเรื่องอะไรต้องระวังในส่วนนั้นด้วยนะแต่ว่าเรื่องพืชเรื่องอะไรก็อาจจะทำให้คนสนุกกับเมืองมากขึ้นสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นอาหารก็อาจจะหลากหลายขึ้นเนาะไปท่ากันนิดนึงนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับทางรัฐบาลเขาเปิดแคมเปญใช่ไหมฮะเที่ยวชุด12แคมเปญเที่ยวช่วงฤดูฝนเพื่อที่จะขยายรายได้ในช่วงหน้าฝนเพราะหน้าฝนเป็นกรีนซีซันแล้วก็มันจะสโลว์ลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะออกมาตรการเช่นการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับจะมีส่วนลดของสายการบินทั้งเวียดเจ็ตไอออนแอร์มีการบินไทยต่างๆนะครับมีเว็บไซต์เลยนะครับชื่อว่า www.เมืองน่าเที่ยว2568.com จริงๆแล้วหน้าฝนนะเที่ยวสนุกออกอากาศไม่ร้อนใช่นะครับแล้วก็อาหารอร่อยนะหน้าฝนเพราะว่าผักเผือกมันเยอะไงควรจะเป็นทริปแบบกินอาหารนะใช่แล้วมันก็ตามฤดูกาลนะเห็ดกบอึ่งไข่มดแดงไข่มดแดงหน้าแรงเนาะนี่เนี่ยฮะก็เลยเนี่ยฮะเลยทำให้ต่างๆรัฐบาลเขาเลยอยากจะส่งเสริม55จังหวัดในช่วงหน้าฝนนี้นะครับมี12แคมเปญลองไปดูกันนะครับเพราะว่าน่าจะกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยในช่วงที่โลซีซันได้นะครับผมมาเวลาของรายการคุยคลายขายวันนี้เรา3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ